ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับสแกนแล้วมันขึ้นว่าเครื่องชาร์จนี้ใช้งานไม่ได้ขนาดนี้กรุณาใช้เครื่องชาร์จอื่นแล้วก็แบตเตอรี่เราวิ่งได้อีก 14 กิโลเมตรนะครับบริเวณกระโปรงหน้ารถนะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณ 51 องศานะครับถนนที่มันมืดไฟสูงก็ติดขึ้นมาทันทีคือเส้นจราจรเนี่ยต้องชัดนะครับถึงจะพอไว้ใจได้เราก็มาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ 3,424 แล้วส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคันที่ขับง่ายอยู่นะก็ไม่ได้ต่างจากการขับรถสันดาปหรือรถน้ำมันเท่าไหร่มาดูกันเวลาที่ฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยที่กล้องซ้ายรู้สึกว่ามันจะมีน้ำผ่านบริเวณหน้ากล้องนะมันเลยเป็นแบบนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเบาะหลังเนี่ยก็นั่งแล้วโอเคนะคะไม่ได้มีอาการปวดหลังปวดขากำลังไฟตอนนี้อยู่ที่206ถึง207กิโลวัตต์นะครับถ้ามันเป็นอาการเนี่ยเราต้องกดหยุดชาร์จก่อนแล้วก็สตาร์ทชาร์จใหม่อีกทีนะครับถึงกำลังไฟมันจะเพิ่มขึ้น You wanna be a bad man? Yes you do. Do you wanna taste sweet salvation underneath the summer moon? Do you need another hand now? Yes you do. Go see Miss Joseph down on Columbus Avenue. Down in the city, there's a place that never sleeps. You can see it all, Columbus Avenue. สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่ายฮุนไดนะคะฮุนได Ioniq 5 ตัวนี้เนี่ยที่เข้าไทยจะมีทั้งหมด3รุ่นย่อยนะคะตัวตั้งต้นเนี่ยเขาจะเป็นรุ่น Standard Range Premium ตัวนี้จะแบตเล็กสุดระยะทางวิ่งได้น้อยสุดนะคะอยู่ที่381กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP คือพอเป็นตามมาตรฐาน WLTP แล้วเนี่ยระยะทางที่วิ่งได้จริงบนท้องถนนเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาแจ้งมานะคะและเพิ่มเงินอีก 200,000 นะคะก็จะเป็นรุ่นกลางที่ 1.899 ล้านอันนี้จะเป็นรุ่น Long Range Exclusive นะคะเพิ่มมาอีก 500,000 เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปนะคะก็คือ Long Range First Edition ตัวที่อยู่กับเราเนี่ยแหละตัวท็อป First Edition นะคะคือต้องบอกว่ารุ่น Long Range 2 รุ่นเนี่ยทั้ง Exclusive แล้วก็ตัว First Edition เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันนะคะอยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์อเวอร์แต่ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากล้อเนี่ยไซส์ไม่เท่ากันตัว Exclusive เนี่ยล้อ 19 นิ้วระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะอยู่ที่ 481 กิโลเมตรส่วนตัว First Edition ที่อยู่กับเราเนี่ยตัวนี้ 120 นิ้วนะคะระยะทางที่วิ่งได้ก็จะลดลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นที่ 451 กิโลเมตรซึ่งต้องบอกว่าราคาของตัวรุ่น Exclusive เนี่ยกับตัวรุ่น First Edition เนี่ยห่างกันถึง 500,000 บาทเลยนะเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันวันนี้แหละว่าวิ่งจริงใช้งานจริงแล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆของ First Edition เขาเป็นยังไงนะคะขณะเดียวกันเนี่ยถ้าใครกำลังสนใจตัว First Edition อยู่นะคะก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่แคร์ว่าจะต้องเป็นรถมือหนึ่งนะป้ายแดงออกจากศูนย์เลยเนี่ยแต่เป็นรถสภาพนางฟ้าแล้วก็เลขไมล์น้อยนะคะก็สามารถซื้อได้กับทาง EVme ด้วยนะคะซึ่ง EVme เนี่ยเขาขายตัว First Edition เนี่ยอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะคะเรียกง่ายๆว่าจ่ายเพิ่มมาจากตัว Exclusive เนี่ยแค่ 251,000 บาทก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะแล้วก็ของแถมต่างๆได้นะคะที่เว็บไซต์ของ EVme แล้วก็ที่ Facebook Page นะคะสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยเขาจะให้แรงม้ามาที่ 217 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะคะแล้วก็สามารถทำความเร็วเนี่ยจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.4 วินาทีสำหรับ Max Speed นะคะคันนี้เนี่ยทุกรุ่นเลยนะคะทุกรุ่นย่อยสามารถวิ่งได้สูงสุด185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะพูดถึงเรื่องของการชาร์จกันบ้างนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยสามารถรองรับฟาสต์ชาร์จเนี่ยได้ที่350กิโลวัตต์นะเมื่อคุณชาร์จกับตู้ที่สามารถจ่ายกำลังไฟได้350กิโลวัตต์เนี่ยแบต 10% ถึง 80% เนี่ยจะใช้เวลาไม่ถึง18นาทีก็ถือว่าเร็วมากเลยนะแล้วก็สำหรับการชาร์จช้าหรือชาร์จ AC เนี่ยเขาก็รองรับได้สูงสุดที่ 10.5 กิโลวัตต์ค่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันกันนิดนึงนะคะด้านหน้าเนี่ยก็โดดเด่นเลยนะคะด้วยตัวไฟหน้า Parametric Pixel LED นะคะมีความเป็นพิกเซลบล็อกๆนะแบบดูแบบดิจิตอลหน่อยแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยไฟที่เป็นแบบเส้นแนวตรงลงมานะคะมีกล้องด้านหน้านะคะอยู่ตรงนี้ด้านใต้โลโก้ฮุนได
ตัวล้อแม็กเนี่ยบอกได้เลยว่าดีไซน์นี้เดลิเคทมากๆเลยนะคือมีความสวยงามแล้วก็สลับซับซ้อนมีการเล่นสีทั้งสีดำแล้วก็สีเงินยางที่ให้มาเนี่ยทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะจะเป็นตัว Michelin Pilot Sport EV ขนาด 255/45R20 ค่ะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะตรงนี้ก็มีไฟสัญญาณแล้วก็มีกล้องอยู่ด้านล่างตัวแฮนเดิลประตูเนี่ยจะทำเป็นแบบฝังไว้นะคะซึ่งเมื่อเราเข้ามาใกล้เนี่ยก็สามารถที่จะเอานิ้วกดนะคะแฮนเดิลก็จะเปิดออกมาแล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูมาได้เลยนะคะแล้วก็จริงๆข้างหลังนี้นะคะก็จะมีรูสำหรับเสียบกุญแจด้วยนะคะกรณีที่เราต้องการเปิดแบบใช้กุญแจเสียบเนาะกรณีฉุกเฉินเป็นต้นหลังคาคันนี้นะคะก็จะเป็น Panoramic Glass Roof นะคะและสำหรับตัว First Edition เนี่ยเขาเข้าใจนะคะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากได้ตัวหลังคาที่แดดมันส่องลงมาร้อนๆเขาก็ทำตัวม่านนะคะปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะกดทีนึงก็ม่านเปิดแล้วก็กดอีกทีก็ม่านปิดได้เลยสะดวกมากช่องชาร์จคันนี้นะคะจะอยู่ที่ด้านหลังทางขวานะคะโดยที่สิ่งที่เห็นเด่นเลยนะคะก็คือตัวไฟสัญญาณตรงนี้นะคะซึ่งบอกระดับการชาร์จคร่าวๆให้เรารู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปดูที่หน้าจอนะคะก็คือถ้าไฟสีขาวเนี่ยติดเฉพาะช่องล่างเนี่ยแสดงว่าอยู่ในระหว่างการชาร์จประมาณภายใน 25% นะคะแล้วก็แถวต่อมานะคะถ้ามี2บล็อกอันนี้ก็คือถือว่าชาร์จมาแล้ว 50% นะคะตรงนี้75แล้วก็ตรงนี้นะคะแถบ4อันถ้าเต็มแล้วนี่คือชาร์จเต็ม100ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะคะก็เลยกระพริบอยู่นั่นเองและอีกหนึ่งจุดเด่นของคันนี้เลยนะคะก็คือเขาให้เจ้า V2L หรือ Vehicle to Load ไปด้วยนะคะแถม V2L ที่ให้มาเนี่ยตัวรถสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาเนี่ยได้ถึง 3.6 กิโลวัตต์นะคะก็ถือว่าเยอะกว่าค่าเฉลี่ยของ V2L เจ้าอื่นๆในตลาดตอนนี้ที่มีให้นะคะสำหรับไฟท้ายนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Parametric Pixel LED เช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Ioniq 5 ตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูนะคะที่เก็บของด้านหลังเนี่ยตรงเปิดเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะคะข้างๆกับตัวกล้องภายในการเก็บของนี่ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะคะจะเห็นว่าเนี่ยขนาดเราแบกถุงปูนมาแล้วด้วยอีก10ถุงนะคะตรงนี้ก็ยังมีที่สบายๆเลยนะคะก็ถือว่าลึกกลางๆนะไม่ได้ลึกมากแต่ว่าไม่ตื้นนะคะเดี๋ยวยังไงจะลองยกของลงมาแล้วเดี๋ยวดูด้านใต้กันปูนนี่เราใส่ด้านหลังไว้8ถุงนะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้าอีก2ถุงก็ถุงละ10 กิโลนะคะทั้งหมดก็คือบรรทุกมาเพิ่ม200 กิโลกรัมนั่นเองนะคะนี่ก็จำลองสถานการณ์เหมือนกับว่าเราเดินทางกันทั้งครอบครัวนะ 4-5 คนภายในรถพร้อมกับสัมภาระนะคะตรงนี้ที่เปิดเดี๋ยวจะเป็นห่วงผ้านะคะก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยโอเคทางด้านขวามือนะคะก็มี Thai Mobility Kit นะคะก็เป็นชุดปะยางนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะคะก็มีให้ตัวที่ชาร์จพกพามานะคะเป็น Portable Charge แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับจ่ายไฟ12 โวลต์นะคะส่วนไฟแสงสว่างจะมีแค่ด้านซ้ายนะครับด้านขวาเนี่ยจะมีอันนี้มันเป็นที่ปลดหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับถ้าปลดล็อกไม่ได้สำหรับคันนี้ที่เห็นมันเปิดอยู่เนี่ยเพราะว่าไอ้ฝาปิดตรงนี้มันหายไปนะครับจริงๆจะมีฝาปิดมาให้ด้วยสมมุติเราชาร์จแล้วเราถอดหัวชาร์จออกไม่ได้ก็ต้องมาดึงตัวสลิงตรงนี้นะครับค่ะแล้วก็สำหรับการพับเบาะนะคะก็จะเป็น60-40นะคะ60ทางด้านซ้าย40ทางด้านขวาก็เมื่อพับไปแล้วนะครับคันนี้มันก็ยังไม่ราบเหมือนกับTesla Model Y นะครับจะมีนูนๆขึ้นมานิดนึงแต่ที่เด่นของคันนี้ก็คือตอนที่เราปรับเบาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมันสามารถเลื่อนไปมาได้เหมือนกับเบาะด้านหน้าเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็จะพาเดินทางนะคะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันนะคะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่จุดชาร์จนะคะ On Ion ที่เซ็นทรัลพระราม3นะคะก็จากตรงนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่เนี่ยระยะทางจุดที่600 กิโลเมตรถึง700 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าการเดินทางวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยค่ะไปกันค่ะ
ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ GPS เนี่ยจะอยู่ประมาณ97ถึง98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับค่าการรีเจนคันนี้สามารถเลือกได้3ระดับนะครับมีระดับ1ระดับ2แล้วก็ระดับ3ถ้าเป็นระดับ0ก็จะไม่มีการรีเจนเวลาที่เราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะไหลไปข้างหน้านะครับตอนนี้ตั้งรีเจนไว้ที่เลเวล0นะครับการตั้งรีเจนเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ Paddle Shift ที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นบวกถ้ากดจะเป็นการเพิ่มระดับของการรีเจนนะครับจะลองกดให้ดูเพิ่มขึ้นมาเป็น1 2 3นี้ค่อนข้างจะหน่วงความเร็วไว้พอสมควรเลยแล้วก็ถ้ากดไปอีกทีจะเปลี่ยนเป็น iPedal นะครับ iPedal ใน Hyundai Ioniq 5เนี่ยก็คือ One Pedal นั่นเองนะครับถ้าเทียบกับในรถยนต์คันอื่นแล้วก็สำหรับด้านขวาตรงนี้มันจะเป็นลบนะครับถ้าเรากดไปมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนไประดับ0แล้วก็ถ้าเรากด Paddle Shift ลบนี้ค้างไว้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นออโต้สำหรับออโต้นะครับระหว่างที่เราขับอยู่ถ้ารถด้านหน้าอยู่ไกลๆเนี่ยรถมันก็จะปล่อยให้ไหลไปนะครับจะเหมือนเราใช้เลเวล0แล้วก็ถ้าวิ่งเข้าไปใกล้ๆตัวรถมันก็จะเพิ่มการรีเจนเข้ามาให้เองนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งเข้าไปใกล้ๆคันด้านหน้าตอนนี้นะครับจะสังเกตที่แถบด้านขวามันจะมีการรีเจนเกิดขึ้นมานะครับที่ตรงแถบนี้เดี๋ยวผมลองเร่งคันเร่งให้ดูแล้วก็ถ้าเราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งมันมาทางด้านชาร์จนี่นะครับเป็นการรีเจนแล้วก็ถ้าเราต้องการจะยกเลิกตัวออโต้นี้นะครับก็กด Paddle Shift ฝั่งขวามือนี้ค้างไว้ก็จะกลับไปที่เลเวล0นะครับวันนี้เราเดินทางไปเชียงใหม่ในวันสงกรานต์พอดีเลยนะครับวันที่13เมษายนแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยที่ดูแผนที่นะครับก็จะพบว่ารถมันจะติดอยู่บริเวณอยุธยาแล้วก็อ่างทองนะครับแต่ตอนเนี้ยบ่าย3 โมงครึ่งแล้วดูแล้วรถก็ไม่ค่อยติดแล้วนะครับแล้วก็เวลาที่คาดการว่าจะไปถึงก็ประมาณ5 ทุ่มแต่คิดว่าเดินทางจริงน่าจะถึงแถวเที่ยงคืนตี 1เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราวิ่งมาได้ระยะทาง43กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่วิ่งมาบนโทเวย์เนี่ยก็ใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงนี้ที่ขับอยู่ก็ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้เราขับเข้าสู่ถนนสายเอเชียแล้วนะครับขับมาได้57กิโลค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเนี่ยผมจะรีเซ็ตตัวทริปนะครับอันนี้มันจะมี2อันนะครับที่เป็นตัว accumulate info แล้วก็ after recharge เราสามารถรีเซ็ตได้ทั้ง2ค่านี้เลยนะครับอันนี้ผมรีเซ็ตมาพร้อมกันตอนที่ออกเดินทางเดี๋ยวจะใช้ตัวค่า after recharge เนี่ยผมจะรีเซ็ตแล้วก็ขับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะทาง50กิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะได้เทียบกับคันก่อนหน้าที่เคยรีวิวไว้ได้อันนี้เรากดที่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มโอเคเรากดค้างไว้มันก็จะรีเซ็ตทริปนะครับตอนนี้ผมก็ตั้ง Smart Cruise Control ไว้ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวขับไปอีก50กิโลเมตรแล้วเรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกันครับเราใช้ความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขับมาได้ระยะทาง50กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 25.5 องศาอุณหภูมิภายนอกก็39องศานะครับแล้วก็แถวที่2ตอนนี้ก็จะโชว์ค่าการใช้พลังงานนะครับมาดูตรงแถวที่3จะเป็นอุณหภูมิของมอเตอร์นะครับที่ช่องแรกอยู่ที่ 55.84 องศาแล้วก็ช่องถัดมานี้เป็นอุณหภูมิของเซลล์แบตที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่31องศาแล้วก็เซลล์ที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่35องศาที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ขับมาได้ระยะทาง50กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมขับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง31กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับ
ความเร็ว120เนี่ยอยู่ประมาณ 20.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์นะครับผมสังเกตว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นมาจาก55องศาเนี่ยขึ้นมาเป็น59องศานะครับสำหรับอุณหภูมิเซลล์แบตที่สูงที่สุดก็อยู่ที่36องศาก็อันนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับก่อนหน้านี้มันอยู่ประมาณ35องศาตอนนี้เราแวะที่ปั๊มปตท.กิโลเมตรที่148นะครับช่วงหลังนี้ก็จะแวะปั๊มนี้โอ้วันนี้ที่ปั๊มนี้รถเยอะอยู่นะครับแต่ว่าระหว่างทางวันนี้รถโล่งๆเลยนะครับเดี๋ยวดูตอนที่เราถอยหลังก็จะมีกล้องรอบคันนะครับที่เปิดขึ้นมาให้ดูแล้วก็เป็นมุมกล้องด้านหลังอันนี้มันจะเส้นมันจะหักตามเวลาที่เราหมุนพวงมาลัยด้วยนะครับกล้องช่วงกลางวันนี่ถือว่าชัดคมชัดดีเลยนะคะสำหรับเกียร์คันนี้นะครับมันจะเป็นก้านเกียร์อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนี้นะครับก็ถ้าเดินหน้าเราก็บิดไปด้านหน้าถอยหลังก็บิดไปด้านหลังนะครับเวลาจะจอดที่เกียร์ P กดที่หัวเกียร์ตรงนี้นะครับสำหรับค่ารีเจนที่เราตั้งไว้นะครับเวลาที่เรามาจอดรถเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตั้งไว้เลเวล3หรือเลเวล0ถ้าเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะครับมันจะกลับมาที่เลเวล1แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแอปหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับเวลาเดินทางมันชื่อว่าปลั๊ก EV นะครับจะเป็นรูปหมาปลั๊กเนี่ยกดเข้าไปดูคือตัวแอปนี้ผมเพิ่งเห็นมีคนมาโพสต์ลงเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมันจะรวมพวกสถานีชาร์จระหว่างทางแล้วก็บอกสถานะของสถานีชาร์จด้วยนะครับเดี๋ยวลองกดดูเขียวๆตรงนี้เป็นของ EV Station นะครับจะเห็นว่ามันก็จะบอกเลยนะครับว่าตัวหัวชาร์จ CCS Combo 2เนี่ยมีคนชาร์จอยู่แต่เหลือ AC Type 2ที่ยังว่างนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเลยปกติเราต้องกดเข้าไปดูของแต่ละของสถานีนะครับอันนี้เราจะกดดู PEA ก็ได้ก็พร้อมใช้งานก็คือว่างอยู่นะครับแล้วก็ของ Elex ก็ดูได้เหมือนกันนะครับของ Elex มีคนชาร์จอยู่นะครับเขาก็บอกด้วยว่าแต่ละหัวชาร์จเนี่ยชาร์จมากี่นาทีแล้วถึงแม้จะไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่รถคันนั้นชาร์จอยู่นะครับอย่างน้อยก็รู้ได้ว่าเขาชาร์จมานานแล้วก็อาจจะชาร์จอีกไม่นานแล้วก็ออกไปก็ได้นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับนี่ให้ดูสถานีชาร์จคร่าวๆระหว่างทางก็ยังพอมีเขียวอยู่บ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมา200กิโลเมตรแล้วแบตเตอรี่เราเหลือพอที่จะไปได้อีกประมาณ233กิโลเมตรนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งไปได้ถึงที่จังหวัดตากหรือเปล่าจริงๆก็อยากจะไปชาร์จที่เชลรีชาร์จที่ตากทีเดียวเลยตอนนี้เราถึงไหนแล้วเราขับมาได้225กิโลเมตรนะข้างหน้านี้ก็กำลังจะออกไปทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วเดี๋ยวเราพามาดูภายในกันนะคะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราได้สัมผัสตัว Ioniq 5 เนี่ยตั้งแต่งาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วนะคันนั้นเนี่ยก็มีถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์ไว้ให้ดูด้วยนะคะคันที่เราได้ลองรอบนั้นเนี่ยภายในเขาจะเป็นสีขาวนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยด้านในเป็นสีดำเจนก็รู้สึกว่ามันคนละฟีลกันเลยนะคือถ้าใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่เนี่ยแล้วก็กำลังตัดสินใจเลือกเนี่ยอยากให้ไปลองนั่งดูทั้ง2สีเลยนะคะเพราะรู้สึกว่าฟีลลิ่งค่อนข้างต่างกันเยอะเหมือนกันใช่คันที่เป็นสีเทาด้านนะภายในจะเป็นสีขาวแล้วก็คันเนี้ยข้างนอกเป็นสีขาวนะครับภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำใช่แล้วก็คอนเซปต์ของเขานะคะเมื่อเข้ามานั่งแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้เลยนะคะว่ามันมีความโปร่งโล่งสบายนะโดยเฉพาะถ้าเราเปิดตัว Vision Roof นะครับ
ก็จะทำให้คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยรู้สึกโปร่งโล่งขึ้นมาอีก ใช่แล้วนะคะตอนนี้ที่ถ่ายไปแล้วมันรู้สึกทึมๆเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะมันก็บดบังแสงอาทิตย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะคะในวันที่ฟ้าใส คันนี้ติดฟิล์มมาค่อนข้างเข้มเลยนะครับ เลยดูมืดๆหน่อย ซึ่งก็ถือว่าเหมาะกับอากาศร้อนๆเมืองไทยนะคะเพราะอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้ข้างนอกเนี่ยยังอยู่ที่กี่องศา38 องศานะครับวันนี้เราขับมาก็คือช่วงที่แดดมาก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกของ 3M นะครับเป็นรุ่น CM Plus ก็รู้สึกในห้องโดยสารโอเคดีเลยนี่เราเปิดแอร์ประมาณ 20-22 องศานะครับอุณหภูมิภายนอก 39-40 องศาแต่วันนี้ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยนะครับ ใช่ก็แอร์เนี่ยเย็นดีนะคะแล้วก็ตัว Panoramic Glass Roof เนี่ยเชงลองเอามืออังดูเนี่ยวันนี้ข้างนอก38 องศานะคะความร้อนที่แผ่ลงมาหลังจากที่ติดฟิล์ม 3M แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ตอนที่เราขับมาเนี่ยเราปิดเจ้า Vision Roof นี้ตลอด ตัวม่านนะครับ อัน ตัว นี้ นี้ ก็ ก็ ช่วยลดความร้อนที่แผ่จากด้านบนลงมาได้อีกนะคะ แล้วก็ทำมา สวยเลย ไม่เหมือนใครด้วยนะ ใช่ เปิดปิดเข้ามาที่ตรงกลาง อันนี้ถ้าแบบว่าเป็นรถครอบครัวแล้วเด็กๆนั่งข้างหลังเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบเจ้า Panoramic Glass Roof นี้กันนะคะดีไซน์ภายในเนี่ยมันมาด้วยคอนเซปต์ living space on the road นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยมันจะเหมือนนั่งอยู่ใน living room มากกว่าที่จะนั่งอยู่ในรถนะจะเห็นว่าพื้นที่ของ leg room ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่ต่อกันไม่มีอะไรมาขั้นกลางนะคะรวมไปถึงตัวคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็ออกแบบมาให้ยังรู้สึกว่านั่งอยู่ด้วยกันไม่ได้เป็นการแบ่งพาร์ทแบ่งส่วนคนขับผู้โดยสารด้านข้างนะคะก็ให้ฟีลที่รู้สึกเป็น living room จริงๆด้านหลังนี่ก็กว้างขวางเลยนะคะแถมตัวคอนโซลกลางเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะตามการใช้งานที่เหมาะของเรานะคะหรือที่เรียกว่า universal island นะคะก็คือเหมือนตรงนี้เป็นเกาะกลางที่สามารถ move ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีที่ให้สอดนิ้วเข้าไปเพื่อกดนะคะแล้วก็สามารถที่จะย้ายนะคะเคลื่อนที่ตำแหน่งได้ตามความเหมาะสมที่เราจะใช้งานเลยแล้วก็ที่เก็บของนี่ถือว่าให้มาเยอะเลยนะคะในความโปร่งโล่งสบายเนี่ยด้านหน้านะคะตรงนี้ก็จะมีช่อง USB 2 รูแล้วก็ตรงนี้ยังเก็บของได้อีกพอสมควรเลยนะคะทีนี้เนื่องจากเล็กรูมเนี่ยเขาเชื่อมต่อกันหมดนะคะทั้งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าอันนี้ก็ต้องระวังไม่วางสิ่งของนะคะที่มีโอกาสที่จะไหลเข้าไปติดอยู่ในบริเวณคันเร่งแล้วก็เบรกนะคะตรงนี้นะคะก็มีที่ใส่แก้วน้ำ2 อันซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใหญ่เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นมาทำความสะอาดได้นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะช่องเก็บของตรงนี้ใหญ่มากเลยนะแล้วก็เจ้าคอนโซลตรงนี้เนี่ยสามารถยกออกมาได้ยกขึ้นไปได้นะคะมาดูตรงนี้มีช่อง USB A นะคะอีก2 รูเสียดายเนาะเนื่องจากรุ่นนี้มันเป็นรุ่น 2021 ก็ยังให้มันเป็น USB A อยู่แต่ว่าจำนวนที่ให้มานี่จุใจมากนะนอกจากนี้เนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่จะขึ้นสีเมื่อเรามีการชาร์จไวเลสนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือช่องชาร์จไวเลสค่ะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งวางมือถือที่ดีนะคือเวลาขับรถไปเนี่ยมือถือไม่กลิ้งแน่นอนเนี่ยพอมือถือชาร์จแล้วเนี่ยก็จะแสดงผลเป็นสีส้มบอกไว้นะคะว่ากำลังชาร์จอยู่ตรงนี้ก็ยังวางของได้อีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ออกแบบมาไม่ให้มันกลิ้งออกไปนอกบริเวณเก็บของด้วยแต่เมื่อพับเจ้าที่วางแขนกลับลงมาตรงนี้ก็สามารถเปิดได้อีก1 อันที่เก็บของตรงนี้ก็จะตื้นๆแล้วก็มีความแบนนะคะอันนี้ก็เหมาะกับการเก็บพวกเศษเหรียญการ์ดใบเศษต่างๆนะคะเมื่อเข้ามานั่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นแล้วก็โดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือเจ้าหน้าจอนะคะ2 หน้าจอติดกันก็คือตัวหน้าปัดของคนขับแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะคะซึ่งออกแบบมาเป็นแนวยาวตรงนี้เนี่ยความสว่างก็สามารถเลือกให้เป็น Adaptive หรือว่าจะเลือกปรับความสว่างเองก็ได้การกดทัชสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายนะคะ Sensitivity ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลยนะคะอย่างหน้านี้ตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่า
แบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะพร้อมคำนวณให้ดูเลยว่าถ้าเปิดแอร์ไปด้วยเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ192กิโลเมตรแต่ถ้าปิดแอร์จะวิ่งได้อีกเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็น210กิโลเมตรจอเป็นจอด้านนะครับก็ดีตรงที่มันไม่สะท้อนใช่พื้นผิวของหน้าจอเป็นแบบแมตต์สกรีนนะคะก็ลดการสะท้อนแสงจากแสงอาทิตย์หรือแสงอื่นๆเนี่ยเข้าตาเราแล้วก็ลดรอยนิ้วมืออีกด้วยอันนี้ก็ถือว่า practical ดีเลยนะการใช้วัสดุจอแบบนี้เนี่ยแล้วใต้จอนะคะก็จะเป็นช่องแอร์สำหรับคันนี้เนี่ยช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นเล็กๆแนวนอนนะคะอันนี้ก็ใช้เวลาปรับให้มันพอดีกับตัวเรานิดนึงนะคะนี่ช่องแอร์แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบคือตัวเจ้าไฟฉุกเฉินนะคะทำมาเด่นชัดดีแล้วอยู่ในตำแหน่งที่คนขับจะกดได้ง่ายนะคะเป็นปุ่มสามเหลี่ยมมาเลยนะแล้วก็ถัดจากตรงนี้ลงมานะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆนะคือคันนี้เนี่ยจะเห็นว่าโปร่งโล่งสบายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่จอเปล่าๆนะเพราะว่าเขามีปุ่มแล้วก็ปุ่มทัชสกรีนข้างล่างอีกนะคะที่เชื่อมต่อกับหน้าจอคือบางทีเวลาเราใช้งานรถอะเราไม่ได้สะดวกจะกดแต่จากจออย่างเดียวใช่ไหมคะกว่าจะเข้าไปถึงโหมดที่ต้องการอันนี้เขาก็ดีไซน์พวกปุ่มหรือโหมดอะไรที่จะเข้าเป็นประจำให้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็เป็นช็อตคัทที่ดีเลยนะปุ่มเปิดดูกล้องนะคะกดปุ๊บเนี่ยที่หน้าจอก็จะแสดงผลตัวกล้องเลยนะอันนี้ก็เป็นกล้องด้านหลังแล้วก็ถ้าเราอยากดูมากขึ้นนะคะก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกเพิ่มอันนี้ก็จะเห็นทั้งมุมท็อปวิวนะคะที่ประมวลผลมาให้ดูแล้วก็ภาพจากกล้องด้านหลังอย่างตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา6:11 นาทีนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเพราะว่ามีเมฆแล้วก็มีฝุ่นนะคะกันแสงแดดลงมาความละเอียดก็ประมาณนี้นะคะกล้องก็ถือว่ายังใช้งานได้สำหรับช่วงที่เริ่มมีแสงน้อยแล้วต่อมานะคะก็จะเป็นตัวสวิตช์นะคะสำหรับจูนแล้วก็ปุ่มเซตอัพนะคะพอกดเซตอัพปุ๊บนะคะก็จะมาที่หน้าเมนูเซตอัพก็จะเป็นเมนูต่างๆที่เรามักจะใช้กันนะคะเซตอัพvehicle sound แล้วก็อื่นๆก็พวกเกี่ยวกับมีเดียนะจูนนี้ก็วิทยุนะครับเวลาเอาไว้เลื่อนไปช่องที่เมมไว้นะมันก็จะเลื่อนไปทีละช่องแล้วก็ปุ่ม favorite นะคะอันนี้ถ้าเราเซฟไว้เนี่ยอันนี้ก็สะดวกมากๆเลยก็คือกดปุ๊บก็คือหน้าเด้งหน้านั้นมาให้เลยต่อมานะคะฟังเพลงต่างๆก็กดมีเดียนะคะซึ่งมีเดียพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหมดเลยนะทั้งแบบ FM Bluetooth USB นะคะมี Sound of Nature ด้วยว่ะแล้วก็มีพวกวิทยุ AM Android Auto Apple CarPlay ให้มาครบเลยนะคะSound of Nature นี่ก็คือเป็นที่เขาให้มาด้วยเฮ้ยนี่ก็เจ๋งนี่นะก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่จอดพักอยู่ก็เปิดชิลๆพร้อมกับเบาะคนขับที่เป็น Zero Gravity นะครับช่วงจอดชาร์จอยู่ก็เปิดเป็นเสียงธรรมชาติแล้วก็นอนรอหรือบางคนก็ชอบฟังเสียงแบบแนวนี้นะคะก็สามารถเปิดได้เลยมีให้มาแล้วเสียงคนคุยกัน Open Air Cafe มี Fireplace ด้วยก็ Snowy Villageตัวมีเดียนี้นะคะเวลาที่คุณจะต่อบลูทูธเนี่ยรถจะต้องจอดนิ่งสนิทนะคะนี่ก็ตามมาตรฐานความปลอดภัยของเขาจะไม่ยอมให้คุณ connect บลูทูธนะคะตอนที่รถวิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เราขอpauseไว้ก่อนแล้วก็สำหรับปุ่มโฮมนะคะนี่ก็กลับมาหน้าโฮมดีจังเลยชอบมากเลยอะไรที่แบบว่าเป็นช็อตคัทแบบนี้แล้วก็กดง่ายๆแล้วก็ทางขวานะคะอันนี้ก็ดีมากนะเวลาจะปรับเสียงเป็นปุ่มที่เราใช้บ่อยกว่าที่คิดนะทั้งแบบว่าเปิดปรับลำโพงความดังเบาแล้วก็กดปิดเสียงเปิดเสียงนะคะอันนี้ก็ให้มาเลยถัดจากตรงนั้นนะคะตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอที่มีทั้งส่วนที่แสดงผลแล้วก็เป็นส่วนที่สำหรับทัชเพื่อปรับโหมดต่างๆนะคะอย่างแอร์เนี่ยของที่นั่งของข้างคนขับด้านหน้านะคะแล้วก็ที่นั่งคนขับเนี่ยก็สามารถปรับแยกกันได้นะคะนั้นตรงนี้ก็คือจะปรับเป็นอุณหภูมิได้เลยต่อมาก็เรื่องของการไหลเวียนของแอร์ภายในห้องโดยสารนะคะเรื่องของการแก้ฝ้าแล้วก็ตัวพัดลม
ตรงเนี้ยพัดลมเนี่ยเขาจะมี2ปุ่มที่เห็นนะก็คือพัดลมกับพัดลมออฟตัวแฟนด้านบนเนี่ยคือกดแล้วเนี่ยพัดลมจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนโหมดเบอร์5แล้วนะคะเบอร์6ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพัดลมที่ให้มาถือว่าแรงดีมากเลยนะคะคือใช้งานจริงอีเวนต์วันนี้ที่มันแบบร้อนมากแล้วอะเราก็ใช้พัดลมอยู่แค่ประมาณเบอร์2เบอร์3เองทีนี้คำถามคือแล้วจะปรับพัดลมลงยังไงเพราะมีอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยไปแล้วเบอร์8ก็คือต้องมากดตรงนี้นะคะพัดลมออฟอันนี้จะเป็นการลดตัวเลขพัดลมลงมาอันนี้ก็ตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าต้องกดตรงนี้แล้วก็เรื่องของการปรับทิศทางของแอร์นะคะพอกดตรงนี้เนี่ยรูปตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะคะเช่นตอนนี้ก็เปิดแอร์เฉพาะที่บริเวณช่องวางเท้านะคะนี่ก็ปรับค่ะแล้วก็มีเรื่องของ climate นะคะที่เมื่อกดแล้วเนี่ยปุ่มข้อมูลการเซตอัพ climate ต่างๆเนี่ยบนหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เรากดต่อนะคะและสำหรับรุ่น first edition นะคะก็คือรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะที่จะมีเบาะแอร์ลมเย็นนะคะแล้วก็เบาะอุ่นด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและคนขับด้านหน้าอันนี้ก็ถือว่าได้ใช้งานจริงแล้วก็ใช้งานกันเต็มที่เลยวันนี้เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะคะแล้วตัวแอร์เนี่ยให้มาถึง3ระดับ1 2 3เลยนะคะซึ่งอย่างวันนี้ที่เชงใช้เนี่ยเชงรู้สึกว่าระดับ2นี่ก็เย็นสบายมากๆแล้วงั้นคนที่ขี้ร้อนเนี่ยก็ปรับไปถึงเบอร์3ได้เลยนะคะแต่เห็นว่าลมเย็นเนี่ยจะมีทั้งบริเวณของเบาะที่รองนั่งนะคะแล้วก็เบาะรองหลังด้วยเลยแล้วก็สำหรับตัวเบาะนะคะทั้งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเขาสามารถปรับได้เยอะมากๆเลยนะคะมีที่รองหลังมีการปรับเรื่องของการดันหลังให้กับผู้โดยสารด้านหน้าด้วยซึ่งอันนี้เชงชอบมากส่วนของคนขับที่ว่าเป็น Zero Gravity นะครับก็จะมีที่รองตรงนี้มาให้เพิ่มด้วยตรงนี้ของเชงจะไม่มีนะคะจะมีเฉพาะของก๊อฟมาต่อกันที่ด้านหน้าของเชงบ้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ประทับใจนะคะเพราะพอเปิดออกมาเนี่ยเฮ้ยมันสไลด์ออกเป็นลิ้นชักเลยนะแล้วก็มันทำงานเหมือนลิ้นชักเลยเพราะว่าที่เก็บของอันนี้ไม่ใช่อันเล็กๆแบบที่เก็บอะไรแทบจะไม่ได้นะคะมันเก็บได้เยอะมากจริงเลยนี่นะคะตอนนี้ที่เก็บอยู่แล้วเนี่ยคือคู่มือเล่มหนาๆนะคะตรงนั้น2เล่มนะแล้วนี่เล่มที่3นะคะวางเข้าไปแล้วยังมีที่เหลือด้วยนะตรงนี้ก็ถือว่าเก็บของได้เยอะมากๆจริงๆค่ะแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยการใช้งานก็ง่ายนะคะดึงออกมาไม่ได้ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็สไลด์เก็บกลับเข้าไปได้เลยมาดูที่บริเวณประตูกันบ้างนะคะตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะยังมีที่เก็บของเพิ่มด้วยก็คือทั่วไปนะคะก็จะมีที่เก็บน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเก็บได้อีกนิดหน่อยนะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างแคบแต่ตรงนี้นะคะก็วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำได้1อันแล้วก็ของอีกจุกจิกอีกนิดหน่อยตรงนี้แล้วเมื่อมองมาที่ประตูข้างนะคะจุดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Ambient Light ใช่ไหมคะตัวไฟนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเซตสีเลือกสีคัสตอมสีเองได้หรือจะเลือกให้สีตรงนี้เปลี่ยนตาม driving mode ก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฮไลท์เป็นวงกลมนะคะก็คือตัวลำโพงของ Bose นั่นเองนะคะสำหรับรุ่น Exclusive แล้วก็ First Edition เนี่ยเขาให้เป็นลำโพง Bose มานะคะแต่ยังไงเราก็จะมาลองฟังเครื่องเสียงกันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ก๊อฟเขาลองเปลี่ยน driving mode ดูนะคะว่า ambient light เนี่ยจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรตอนนี้อยู่ในโหมดอะไรตอนนี้อยู่ในโหมด normal นะครับโหมด normal เป็นสีน้ำเงินนะคะอันนี้พอ sport ก็เป็นสีแดงแล้วก็กดอีกทีเป็น eco mode นะครับจะเป็นสีเขียวนะคะคันนี้เนี่ยมี driving mode มา3โหมดนะคะแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะคะตัว Hyundai Ioniq 5 2021 เนี่ยอันนี้ได้5ดาวนะคะก็คือถือว่าความปลอดภัยเนี่ยมาตรฐานดีเลยนะคะแล้วก็ตัวที่บังแดดนะคะกระจกให้มาใหญ่ดีนะคะแล้วก็ไฟไม่ได้อยู่ตรงนี้นะตอนแรกก็หาอยู่ไฟอยู่ไหนไฟอยู่นี่อันนี้ก็กดสวิตช์เปิดไฟนี่เขาทำมาเป็นออกสีส้มเลยนะคะเมื่อส่องแล้วก็จะประมาณนี้ของจริงจะมืดกว่าในกล้องนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวไฟเนี่ย
ตรงนี้จะเห็นว่าสวิตช์มันนูนมาขึ้นมาเยอะนะคะอันนี้เขาดีไซน์ให้เวลาที่เราปิดเจ้าที่แบนแบกกลับขึ้นไปเนี่ยมันจะไปโดนสวิตช์แล้วก็ไฟก็จะปิดเองแล้วก็แผงควบคุมด้านบนนะคะอันนี้ก็จะมีเรื่องของการเปิดไฟภายในห้องโดยสารนะคะซึ่งพอกดเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะสว่างทั้งไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟในห้องโดยสารด้านหลังเลยนะคะถ้าเราต้องการเปิดไฟแค่ตรงนี้นะคะเป็นไฟตกแต่งเนี่ยก็คือกดอันนี้จะเปิดแค่ตัวนี้นะคะและอีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ก็คือให้เปิดไฟเมื่อมีการเปิดประตูนะคะส่วนเจ้านี้ก็คือที่เราใช้ในการเปิดปิดตัว Vision Roof และนอกจากนี้นะคะการออกแบบการใช้วัสดุภายในเนี่ยของ Hyundai Ioniq 5 เนี่ยเขาก็พยายามที่จะใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นตัววัสดุหนังนะคะที่ใช้ตกแต่งภายในของ Ioniq 5 เนี่ยเขาจะใช้น้ำมันจากเมล็ดแฟลกในกระบวนการการย้อมนะคะซึ่งก็จะทำให้กระบวนการย้อมเนี่ยมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะแล้วก็พวกวัสดุบุหลังคาพรมในรถต่างๆนะคะอันนี้ก็จะทำจากเส้นใยสกัดจากอ้อยแล้วก็ข้าวโพดส่วนพวกวัสดุหุ้มเบาะและแผงข้างประตูเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นการทอด้วยเส้นใยจากขวดพลาสติกรีไซเคิลมาดูที่พวงมาลัยนะครับสำหรับปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกมัลติมีเดียนะครับโหมดนี้ก็เปลี่ยนพวกโหมดให้เป็นวิทยุเป็นบลูทูธหรือว่าเป็น Sound of Nature ครับก็เราก็กดที่ปุ่มโหมดตรงนี้แล้วก็นี้ก็เป็นพวกสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์เอาเสียงขึ้นเสียงลงก็จะต้องโยกที่ตรงปุ่มนี้นะครับคือตอนแรกผมเห็นสัญลักษณ์มันอยู่ตรงข้างๆนี้นะครับเราก็กดลงมาที่ตรงนี้เพราะมันกดลงไปได้แต่มันไม่ใช่นะครับก็ตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์บอกไอ้ปุ่มเนี่ยเอาไว้โยกขึ้นลงแล้วก็กดลงไปที่ตรงกลางนะครับถัดมาด้านล่างนี่เป็นปุ่มเอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราดูในรูปเฉยๆจะนึกว่ามันเอาไว้หมุนแต่มันต้องกดลงไปนะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูกดก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็ทางด้านขวาจะเกี่ยวกับพวก Adaptive Cruise Control นะครับในคันนี้จะเรียกว่า Smart Cruise Control นะครับที่ปุ่มตรงนี้เวลาที่เราจะใช้ตัว Smart Cruise Control ก็กดเปิดไว้นะครับตอนนี้กดเปิดไว้อยู่สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นความเร็วขึ้นมานะครับแล้วก็มีระยะห่างจากรถคันหน้าซึ่งปรับที่ปุ่มนี้นะครับความห่างเนี่ยปรับได้4ระดับนะครับเวลาที่เรากดปรับเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาบอกข้างล่างด้วยแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นจุดสีฟ้าบอกนะครับส่วนปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Lane Centering นะครับเวลาที่เราเปิดใช้ฟังก์ชันเนี้ยตัวรถจะควบคุมพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนนะครับคันนี้ค่อนข้างพิเศษคือเราไม่ต้องใช้ตัว Smart Cruise Control เราก็เปิดใช้งานตัว Lane Centering ได้นะครับโดยปกติถ้าเป็นคันอื่นๆเนี่ยเราจะต้องกด Adaptive Cruise Control ด้วยถึงตัว Lane Centering จะทำงานนะครับแล้วก็ปุ่มตัวนี้ด้านบนนะครับเอาไว้เลือกดูข้อมูลที่บนหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอันนี้ดูแรงดันลมยางนะครับแล้วก็ตรงนี้มีสีแดงๆขึ้นมาก็คือ By Spot นะครับเปลี่ยนไปเมนูอีกอันนึงอันนี้จะเป็นพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานระยะทางต่างๆนะครับแล้วก็เลื่อนดูได้นะครับมี Drive Info นี้คิดว่ามันจะรีเซ็ตเองเวลาที่เราดับเครื่องนะครับอันนี้ล่าสุดที่เราแวะปั๊มปตท.แล้วก็เลื่อนถัดไปเป็น After Recharge ตัวนี้เราก็สามารถเซตได้ว่าเวลาที่เราไปชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะให้มันรีเซ็ตเป็น0หรือเปล่าหรือเราจะรีเซ็ตด้วยตัวเองก็กดที่ปุ่มโอเคค้างไว้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่เราสามารถรีเซ็ตได้เหมือนกันอันนี้เป็นระยะทางที่วิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ284กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้จะบอกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์นะครับที่เป็นขีดสีฟ้าๆในวิดีโอนี้อาจจะดูไม่ค่อยฟ้าสักเท่าไหร่มันจะสว่างหน่อยตรงนี้ก็จะเป็น power นะครับเวลาที่เราอันนี้ผมปล่อยมือนานไปหน่อยเวลาที่เราแตะคันเร่งก็จะเป็นแถบสีฟ้าขึ้นไปเวลาที่รีเจนมันก็จะกลับมาทางนี้นะครับส่วนทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็น
ความเร็วโดยที่มีแถบสีตรงนี้บอกเหมือนกันนะครับ สมมติความเร็วสูงขึ้นแถบมันก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะแวะที่ปั๊มบางจากคลองขลุงนะครับคือตั้งใจจะมากินข้าวที่ครัวลูกแม่อู๊ดที่อยู่ติดกับปั๊มนี้นะครับแล้วก็ตอนแรกกะว่าจะไปชาร์จทีเดียวที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากนะครับแต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่เหลือไม่น่าจะไปถึงนะครับระยะทางที่เราจะต้องขับไปอีก111กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 26% จะวิ่งได้อีกแค่100กิโลเมตรนะครับยังไงวิ่งจริงก็ไม่ถึงแน่ๆเดี๋ยวที่ตรงนี้ก็จะชาร์จแบตเข้าไปสักนิดหน่อยระหว่างชาร์จเดี๋ยวเราก็เดินไปกินข้าวร้านครัวลูกแม่อู๊ดนะครับที่อยู่ติดกับปั๊มผิดแผนไปนิดหน่อยตอนแรกนึกว่าไม่ต้องชาร์จแล้วจะวิ่งไปถึงนะครับคือคันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีแบต800โวลต์ถ้าเราแวะชาร์จตรงเชลรีชาร์จช่วงก่อนจะเข้าเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับคงชาร์จที่นั่นสัก 5-10 นาทีก็พอละอันนี้มาชาร์จที่ PA นะครับก็ได้กำลังไฟสูงสุดที่50กิโลวัตต์ดูระยะที่เราวิ่งมานะครับตอนนี้314กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.9 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 25% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้เริ่มชาร์จกับตู้ PA นะครับก็กำลังไฟเข้าเต็มที่อยู่ที่48กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเราชาร์จจนถึง 80% จะใช้เวลา54นาทีนะครับอันนี้ผมจะชาร์จเอาแค่ตรงนี้มันขึ้นเป็นระยะทางสักไม่เกิน150กิโลเมตรก็พอนะครับเมื่อกี้ชาร์จไป11นาทีนะครับจากแบต 25% ขึ้นมา 37% แล้วก็ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น154กิโลเมตรนะครับวันนี้นะคะเราก็มีกะเพราหมูสับเป็นกับข้าวนะคะแล้วก็ต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็เชฟมีสั่งผัดผักรวมราดข้าวด้วยคือถ้าไม่ได้จะไปชาร์จเร็วๆที่เชลรีชาร์จให้ดูนะครับเราก็สามารถปล่อยชาร์จไปเรื่อยๆได้ระหว่างที่เรารอกินข้าวอันนี้ผมชาร์จแค่นิดหน่อยก็พอไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงเชลรีชาร์จแล้วแบตเหลือเยอะนะครับให้ดูกล้องตอนกลางคืนก็พอใช้ได้อยู่นะข้างนอกก็มืดๆนะก็กล้องก็มี noise ประมาณหนึ่งแต่ว่ายังเห็นได้โอเคอยู่นะก็ใช้งานได้อย่างเมื่อกี้ภาพจำลองนี่ก็ถือว่าในภาพเนี่ยชัดแล้วก็สว่างกว่าของจริงเยอะนะท้องแล้วพร้อมเดินทางต่อไม่มีปัญหานะครับวันนี้เราเดินทางมาสงกรานต์แต่ว่าเดินกว่าจะออกจากกรุงเทพก็บ่าย 3แล้วก็เลยไม่เจอรถติดเลยนะครับโชคดีมากตอนนี้ผมใช้ความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาระยะทางประมาณ 20-30 กิโลเมตรแล้วก็จะให้ดูที่อุณหภูมิมอเตอร์นะครับอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ประมาณ 57-58 องศานะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกรถอยู่ที่34องศานะครับช่วงเย็นที่ขับ120เหมือนกันแต่ว่าอุณหภูมิภายนอก39-40เนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์มันขึ้นไปถึง59องศานะครับแล้วก็ไปดูที่อุณหภูมิเซลล์แบตที่สูงที่สุดนะครับจะอยู่ที่33องศาตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 10% นะครับจะวิ่งได้อีก35กิโลเมตรก็มีข้อความขึ้นมาเตือนที่หน้าจอนะครับแล้วก็เราต้องวิ่งอีกประมาณ20กิโลนะครับถึงจะไปถึงสถานีชาร์จได้ลุ้นอีกแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 5% นะครับเมื่อกี้ขึ้น power limit ขึ้นมาที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่หน้าจอกลางก็จะขึ้นเตือนมาอีกรอบนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยแล้วให้หาที่ชาร์จด่วนๆเลยนะครับจะวิ่งได้อีก17กิโลเมตรเดี๋ยวเราไปอีกประมาณ4กิโลนะครับจะถึงเชลรีชาร์จอันนี้ก็ไม่ควรทำเป็นแบบอย่างนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยแบตเหลือ10กว่าเปอร์เซ็นต์20%ก็ควรแวะชาร์จได้แล้วใช่อันนี้คือตั้งใจจะไปชาร์จที่มันชาร์จได้แรงๆให้ดูนะครับเพราะว่าที่เราวิ่งมาเนี่ยเมื่อกี้ผ่าน Elex by EGAT
ปั๊มก็ยังว่างอยู่นะครับมาถึงแล้วนะครับปั๊มเชลตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 4% นะครับแล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยขึ้นว่าจะวิ่งได้อีก14กิโลเมตรแล้วก็ไม่มีใครชาร์จอยู่นะครับพี่ก๊อฟดีใจเป็นที่สุดจะได้โชว์ว่าคันนี้ชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์จะได้กำลังไฟเท่าไหร่นะครับเวลากลางคืนนะคะถ้ามีแสงเพียงพอเนี่ยถือว่ากล้องชัดเลยนะคะระยะทางที่วิ่งมาตอนนี้นะครับ424กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 4% นะครับเราแวะชาร์จตรงบางจากคลองขลุงนะครับจาก 25% ถึง 37% ถึงวิ่งมาถึงที่นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือแค่14กิโลเมตรจริงๆแวะชาร์จตรงเชลรีชาร์จช่วงก่อนจะเลี้ยวออกทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแวะชาร์จที่ปั๊มนั้นผมว่าสำหรับคันนี้แวะชาร์จสัก10นาทีก็ได้แบตมาเยอะแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราแวะชาร์จของPEA นะครับมันได้50กิโลวัตต์ชาร์จ10นาทีเนี่ยก็ยังได้ระยะทางขึ้นมาพอสมควรแต่ถ้าไปชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์นะครับคันนี้น่าจะรับกำลังได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวมาดูที่ตู้นี้กันตอนนี้เจอปัญหานะครับสแกนแล้วมันขึ้นว่าเครื่องชาร์จนี้ใช้งานไม่ได้ขนาดนี้กรุณาใช้เครื่องชาร์จอื่นแล้วก็แบตเตอรี่เราวิ่งได้อีก14กิโลเมตรนะครับตอนนี้สรุปว่าชาร์จไม่ได้นะครับแล้วก็ตู้เนี่ยมันขึ้นเป็นใช้ไม่ได้แล้ว0 ใน 2ใช้ได้ในขนาดนี้ตอนก่อนมาถึงยังกดดูอยู่ได้เลยนะครับเมื่อกี้ก็ยังกดจองได้แล้วแบตเราเหลือ14กิโลเมตรนะครับเดี๋ยววิ่งย้อนกลับไปปตท.ประมาณ 5-6 กิโลเมตรน่าจะถึงอยู่นะครับดูสถานการณ์แล้วตอนนี้โทรเข้า call center ของ Shell Recharge แล้วนะคะแต่ว่ารอมาสักพักแล้วก็ยังรอเจ้าหน้าที่ตอบกลับอยู่นะคะรับสายตอนนี้มีแต่เสียงเพลงนะครับยังไม่มีใครรับเลยแต่วันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยนะคะมันก็อาจจะแบบว่าใช่ที่น้อยหรือว่ามีการใช้งานหนาแน่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเบอร์คอกันแล้วกันใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจนะเมื่อกี้รู้เรากดมานาทีนี้ก็ไม่ลีลาแล้วนะคะเติมไปก่อนนะครับเอาให้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก20กิโลก็ยังดีคือการขับในชีวิตประจำวันขับทั่วไปไม่ควรประเมินว่าวิ่งจนแบตเหลือไม่ถึง 10% นะคะอันนี้ตั้งใจจะชาร์จแรงๆให้ดูนะครับแต่ผิดพลาดไปถึงแล้วไม่แน่ใจเชลดีชาร์จเป็นไรแล้วเมื่อกี้พอเราขับออกมานะครับกดดูในแอปมันกลับขึ้นมาใช้งานได้ตอนนี้ขึ้นชาร์จหรือยังก็ต้องรอมันคอนเนคกันสักแป๊บหนึ่งตอนนี้เริ่มชาร์จได้แล้วนะครับคันนี้มันเป็น800โวลต์ด้วยแต่ว่าอีกคันหนึ่งเขาชาร์จอยู่นะครับแล้วก็แอมป์ขึ้นมาที่94แอมป์นะครับก็กำลังไฟขึ้นมาที่58กิโลวัตต์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ไปดูอีกคันหนึ่งที่เขาชาร์จอยู่เขาใช้อยู่354โวลต์เขามาชาร์จก่อนนะครับก็ได้ priority หลักไป167แอมป์ก็59กิโลวัตต์เหมือนกันคือคันนี้มันได้ประโยชน์ตรงที่มันรับโวลต์ได้สูงนะครับถึงจะได้แอมป์น้อยกว่าแต่คูณกันออกมาก็58กิโลวัตต์
ก็ใกล้เคียงกันเลย2 คันเกือบ120 กิโลวัตต์ตามสเปคตู้เลยนะครับตอนนี้ระยะทางเพิ่มจาก6 กิโลขึ้นมาเป็น16 กิโลเมตรแล้วนะครับเดี๋ยวผมชาร์จให้มันขึ้นมาสักเป็น20 กิโลนิดๆเผื่อวิ่งวนแถวนี้นะครับคือจะไปชาร์จที่ Elex by EGAT ที่มันอยู่ไม่เกิน2 กิโลนี่แหละครับเราก็จะได้รับกำลังไฟเต็มๆนะครับ120 กิโลวัตต์ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับลืมไม่120ก็125 กิโลวัตต์นี่แหละซึ่งพอเราอยู่ตรงบริเวณตัวเมืองจังหวัดตากนะครับมันก็จะมีหลายสถานีอยู่แต่เมื่อกี้ผมไปเชลรีชาร์จมันจะห่างออกไปประมาณ4 กิโล5 กิโลนะครับคือค่อนข้างไกลกับของสถานีอื่นๆเขาก็จะเสี่ยงไปหน่อยจริงๆเราก็ควรจะเผื่อให้มันสามารถวิ่งไประยะใกล้ๆนี้ได้นะครับตอนนี้ย้ายมาชาร์จที่ Elex by EGAT แล้วนะครับที่ตากจะมีอยู่1ที่นะครับขามาจากกทมเนี่ยก่อนที่จะถึงตัวเมืองตากก็ตอนนี้กด Start Charge ได้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรตู้นี้125 กิโลวัตต์นะครับอันนี้ก็ไฟกระพริบกำลังชาร์จอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ในรถกันที่หน้าจอนี้ขึ้นมา123 กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าจะชาร์จไปถึง 80% เนี่ยใช้เวลา28 นาทีเดี๋ยวมาดูข้อมูลจาก Car Scanner นะครับไฟที่ชาร์จกลับเข้ามาที่แบตนะครับ658 โวลต์แล้วก็184 แอมป์ขึ้นเป็นติดลบนะครับตอนนี้ลบ121 กิโลวัตต์ก็เป็นการชาร์จไฟเข้าแบตนะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่51 องศาแล้วก็เซลล์แบตเตอรี่ที่อุณหภูมิสูงที่สุดตอนนี้อยู่ที่34 องศานะครับเสียดายที่วันนี้ไปชาร์จเชลรีชาร์จแล้วมันมีปัญหานะครับเลยไม่ได้เห็นกำลังไฟที่สูงกว่านี้ก็อย่างเช่นตอนนี้มันบอกว่าเราต้องใช้เวลา25 นาทีเนี่ยถึงจะถึง 80% ถ้าเราได้ชาร์จกับ180 กิโลวัตต์กับคันนี้นะครับก็น่าจะลดเวลาลงไปได้เหลืออาจจะไม่ถึง20 นาทีเลยเราจะต้องขับไปที่เชียงใหม่ระยะทางอีก270 กิโลนะครับอย่างน้อยระยะทางที่ขึ้นตรงเนี้ยก็ควรจะต้องเป็นสัก300 กิโลหรือ350นะครับถ้าจะเผื่อไว้หน่อยเดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับพาดูไฟรอบคันช่วงกลางคืนนะครับตอนนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินไว้ด้วยให้เห็นเวลาที่มันติดขึ้นมานะครับเป็นไฟสีส้มๆแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับที่ตรงนี้ก็มีไฟเป็นขีด LED ตรงลงมาเลยนะครับดูใกล้ๆนะครับภายในโคมแล้วก็มาดูที่ไฟท้ายนะครับตอนนี้ผมลองให้เหยียบเบรกดูนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยก็จะมีไฟติดขึ้นมาที่ด้านบนนี้แล้วก็บริเวณที่อยู่ในนี้นะครับส่วนขีด2 อันตรงเนี้ยเป็นไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ผมตั้งให้มันติดขึ้นมาถ้าปกติเราไม่เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้จะไม่ติดขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันคือถ้าเราสังเกตดูใกล้ๆจะเห็นมันจะเป็นสีใสๆขุ่นๆพวกเนี้ยมันไม่สามารถติดขึ้นมาได้นะครับไม่ได้เป็นไฟถ้าเราดูเข้าไปที่ใกล้ๆเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะแบบเนี้ยอันนี้จะมีไฟอยู่ข้างในนะครับสามารถติดขึ้นมาได้เหมือนตรงนี้นะครับคันนี้ด้านหน้าก็มีที่เก็บของด้วยนะครับตอนที่จะขับออกมาจากกรุงเทพก็ลืมเปิดให้ดูก็จะมีที่เก็บของอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้ใหญ่ขนาด Tesla Model Y นะครับแล้วก็พวกน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ที่เติมน้ำสำหรับล้างกระจกนะครับสำหรับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นกล่องฟิลนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ตัว12 โวลต์นะครับอยู่ตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวพาดูอุณหภูมิรอบรถนะครับ
ด้านหน้านี้จะมีตัวพัดลมระบายอากาศออกมานะครับเมื่อกี้ที่มันจะเป็นเสียงพัดลมดังๆอยู่แล้วก็อุณหภูมิบริเวณกระโปรงหน้ารถนะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณ51องศานะครับที่เล็งเข้าไปข้างในก็เป็นพวกพัดลมที่มันระบายอากาศอยู่นะครับด้านในอุณหภูมิจะสูงสักหน่อยบริเวณกล่องฟิลนะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ43องศาอุณหภูมิแบตเตอรี่12โวลต์นะครับอันนี้อุณหภูมิภายนอกถ้าส่องจากฝั่งนี้นะครับอุณหภูมิที่สูงสุดเนี่ยเมื่อกี้เห็นขึ้นไปถึงประมาณ50เกือบ60นะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิบริเวณพอร์ตชาร์จนะครับก็ปกตินะครับไม่ได้มีอุณหภูมิสูงอะไรเป็นพิเศษอันนี้ดูที่สายไฟนะครับระหว่างเส้นที่ใช้งานอยู่ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ41องศานะครับแล้วก็เส้นที่ไม่ได้ใช้อุณหภูมิ36องศาตอนนี้ชาร์จมาได้17นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 50% เราเริ่มชาร์จตอนประมาณ 6-7% นะครับถ้าจำไม่ผิดที่หน้าจอก็บอกว่าชาร์จอีก11นาทีแบตเตอรี่จะขึ้นไปที่ 80% นะครับแล้วก็ถ้าจะเอาเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จ37นาทีนะครับก็ตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 52% กำลังไฟเข้าก็ยังอยู่ที่123กิโลวัตต์นะครับจริงๆแล้วผมก็ดูข้อมูลมาก่อนหน้านี้สำหรับคันนี้เนี่ยถ้าไปชาร์จกับตู้ที่จ่ายไฟได้กำลังสูงๆนะครับมันสามารถขึ้นไปได้สูงสุดที่ประมาณ230กิโลวัตต์นะครับจากสเปคที่บอกว่า350กิโลวัตต์เนี่ยเท่าที่หาดูยังไม่มีใครเอาไปชาร์จได้เกินจาก230กิโลวัตต์นะครับจะชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดถึง233กิโลวัตต์เนี่ยน่าจะถึงสัก50-60% เลยนะครับไฟก็ยังวิ่งอยู่ประมาณ230ทีนี้มาดูที่ข้อมูลจาก Car Scanner นะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 55% นะครับแรงดันไฟ700โวลต์แล้วก็กระแสไฟนี้165แอมป์ตัวเซลล์แบตเตอรี่นะครับที่อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยมันขึ้นมาที่44องศานะครับสำหรับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่35องศาแล้วก็อุณหภูมิภายในรถ23องศาครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว28นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 76% แล้วก็กำลังไฟเรายังอยู่ที่123กิโลวัตต์นะครับอันนี้ที่แอป Elex นะครับ28นาทีแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับเซลล์ที่สูงที่สุดตอนนี้ก็อยู่46องศานะครับอุณหภูมิยังไม่สูงกว่านี้นะแล้วก็ระหว่างที่เราชาร์จแบตนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ประมาณ56องศานะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเมื่อกี้มันก็วิ่งอยู่123กิโลวัตต์ผมเจอคล้ายๆอย่างนี้ครั้งหนึ่งตอนที่ชาร์จประมาณ 95% ที่ Outer Rim นะครับต้องไปถอดแล้วก็เสียบใหม่มาดูที่อุณหภูมิตัวแบตเตอรี่นะครับที่สูงสุดมันก็อยู่46องศานะครับ
ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเดี๋ยวลองถอดแล้วเสียบใหม่ดูนะครับจริงๆตอนนี้มันก็น่าจะไปได้ถึงอยู่นะครับสำหรับระยะทางที่มันขึ้นตรงนี้ว่า340กิโลเมตรเราต้องขับไปอีก270กิโลนะครับเมื่อกี้ลองกดหยุดแล้วก็ชาร์จใหม่นะครับเนี่ยตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 81% กำลังไฟก็กลับขึ้นมาที่123กิโลวัตต์นะครับมาดูที่อุณหภูมินะครับก็สูงสุดของแบตก็46องศาต่ำสุด34นะครับที่แบตเตอรี่ 83% นะครับตอนนี้กำลังไฟเริ่มดรอปลงมาเหลือ92 กิโลวัตต์ละค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับลงมาที่85รู้สึกจะค่อยๆลงเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราชาร์จที่ 85% นี้ก็พอแล้วครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 85% นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ขึ้นว่า353กิโลเมตรระยะทางที่จะวิ่งไปอีก270กิโลเมตรนะครับคันนี้มีบายสปอตอยู่ที่กระจกด้านข้างนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยเมื่อกี้จะสังเกตว่ามันมีเป็นสีแดงๆขึ้นมาบนหน้าจอนี้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีภาพจากกล้องนะครับขึ้นมาบนจอนี้ให้เราดูด้วยนะครับเอาไว้ดูภาพในจุดอับนะครับอันนี้ในตอนกลางคืนก็ถือว่าพอดูได้นะครับถ้ามีไฟบริเวณถนนด้วยแต่ถ้ามืดๆก็จะมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดอีกครั้งนึงมาดูที่หน้าจอในโหมดต่างๆนะครับใน Eco Mode นะครับที่แถบด้านล่างก็จะมีโชว์การใช้พลังงานนะครับอันนี้จะโชว์เป็นเรียลไทม์เลยอยู่ที่ขีดนะครับตรงขีดสีฟ้าๆอันนี้จะเป็นค่าเรียลไทม์แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ด้านขวา 22.1 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรอันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยของทริปนะครับไม่ได้เป็นตัวเลขของแถบสีฟ้าที่กำลังวิ่งตอนนี้แล้วก็จะเปลี่ยนไปให้ดูในโหมด normal นี่ก็ด้านล่างก็ยังโชว์เป็นแถบการใช้พลังงานนะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานให้ดูเหมือนเดิมแต่ว่าสีก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีโทนสีฟ้านะครับจากเมื่อกี้มันจะเป็นสีเขียวแล้วก็ไปดูที่ในโหมดสปอร์ตนี่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแล้วก็แถบด้านล่างเนี่ยจะเป็นโชว์เป็นทอร์กแทนนะครับเป็น0 ถึง 100อันนี้โชว์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวจะลองกดคันเร่งลงไปนะครับประมาณนี้นะครับในโหมดสปอร์ตทีนี้เดี๋ยวลองดูอัตราเร่งในโหมดต่างๆนะครับเราเริ่มจากโหมด Eco ก่อนนะที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองกดคันเร่งลงไปขึ้นมาถึง100ในโหมด Eco ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช้าสักเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้มันยังรู้สึกถึงอาการหน้าเชิดขึ้นมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวลองเป็นโหมด normal ดูในโหมด normal ถ้าเราที่ความเร็วประมาณ80นะครับแล้วก็กระทืบคันเร่งลงไปอันนี้ก็ต่างขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้ต่างเยอะนะครับเดี๋ยวทีนี้มาลองที่โหมดสปอร์ตนะครับกลับมาที่ความเร็ว80นะแล้วก็กระแทกคันเร่งลงไปนะครับผมว่าในคันนี้มันก็ไม่ได้มีแบบอาการดึงอะไรแรงมากนะครับเมื่อกี้เท่าที่เทียบกันดูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้เหมือนรถที่แรงม้าเยอะๆกว่านี้นะที่เวลาเราเทียบโหมด normal กับสปอร์ตเนี่ยเวลากดสปอร์ตแล้วมันจะแบบกระชากแรงๆคันนี้ไม่ได้แตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากนะครับตอนนี้ผมลองใช้ตัว Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ลองไม่แตะพวงมาลัยดูนะครับแต่ว่าเอามือไว้ใกล้ๆพอผ่านไปประมาณ13วินาทีนะครับมันก็จะเตือนขึ้นมาให้เราจับพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมลองปล่อยไว้ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ด้านหลังไม่มีรถมานะครับที่ประมาณ28วินาทีนะครับจะมีเสียงเตือนขึ้นมาพร้อมกับข้อความที่ให้เราจับพวงมาลัยนะครับ
นี้ผ่านไปแล้ว50 วินาทีนะครับมันจะขึ้นมาบอกว่ามันยกเลิกตัวที่เป็นเลนเซนเตอร์ลิงนะครับเมื่อกี้มันเรียกว่าตัวเลนแอสซิสนะครับตอนเนี้ยจะเหลือแต่ตัวเลนคีปทำงานนะครับคือตัวที่เป็นเลนเซนเตอร์ลิงที่ให้รถอยู่กลางเลนเนี่ยมันยกเลิกไปเลยนะครับก็คือถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเนี่ยผ่านไปประมาณเกือบ1 นาทีมันจะยกเลิกตัวระบบเลนเซนเตอร์ลิงออกไปแล้วก็จะเหลือเฉพาะเลนคีปนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้พอมันเหลือแต่เลนคีปเนี่ยถ้ารถเอียงออกไปจนชนเส้นจราจรถึงตัวรถจะหักกลับมาในเลนนะครับคันนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบเลนเซนเตอร์ลิงนะครับอันเนี้ยผมไม่ได้เปิด Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็มันเข้าโค้งอยู่มันก็ยังสามารถช่วยเราเลี้ยวได้ด้วยนะครับซึ่งปกติคันอื่นเนี่ยไอ้ระบบเลนเซนเตอร์ลิงหรือช่วยเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับมันจะต้องทำงานตอนที่เราเปิดตัว Adaptive Cruise Control นะแต่คันนี้เราสามารถกดใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับที่ปุ่มนี้มันก็จะเป็นตัวรูปพวงมาลัยนะครับเขียวๆขึ้นมาตรงนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นเลนคีปนะครับที่เวลาเราขับแล้วไปเหยียบเส้นเลนเนี่ยมันก็จะหักกลับมาสังเกตที่หน้าจอนะครับถ้าเวลาเราใช้ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยมันก็จะมีความเร็วที่เราตั้งไว้ขึ้นมาตอนนี้มันไม่มีขึ้นมานะครับแต่ว่าผมเปิดใช้เลนเซนเตอร์ลิงไว้ถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะเตือนเหมือนกันนะครับเตือนขึ้นมาแล้วอันนี้พอเราจับกลับไปมันก็ยกเลิกนะครับเดี๋ยวดูที่ด้านหน้านี้นะครับข้างหน้านี้เป็นโค้งพอดีผมก็ประคองพวงมาลัยไว้นะครับมันก็จะช่วยเราเลี้ยวนะดูนะครับถ้าเส้นเลนมันชัดๆเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับก็จะมีบางช่วงเนี่ยถ้าเขาตีเส้นเลนตรงกลางเป็นเส้นคู่นะไอ้แบบนั้นบางทีรถมันก็อ่านไม่ได้นะครับก็จะเราต้องคอยสังเกตนะว่ามันยังเห็นเส้นเลนอยู่หรือเปล่าก็ค่อนข้างชอบฟังก์ชันนี้เลยนะครับเพราะว่าปกติถ้าอยากจะใช้ตัวเลนเซนเตอร์ลิงต้องไปเปิด Adaptive Cruise Control เท่านั้นแต่คันนี้ไม่ต้องนะครับเวลาที่เราขับแล้วมันเข้าโค้งก็รู้สึกว่ามันเข้าโค้งได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตัวรถเนี่ยช่วยเราเลี้ยวตามโค้งไปด้วยนะครับทีนี้มาดูภาพจำลองนะครับในหน้าจอนี้นะถ้าเราไม่เปิดตัวระบบ Smart Cruise Control นะครับมันจะไม่มีรูปจำลองของรถคันข้างหน้าเราขึ้นมาให้ดูนะครับตอนนี้ข้างหน้าเราก็มีรถอยู่คันนึงนะครับเป็น Tesla เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดระบบขึ้นมานะครับตัว Smart Cruise Control ถึงมันจะมีตัวรูปจำลองรถคันด้านหน้าเราขึ้นมานะครับอันนี้เขาขับห่างออกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราลองเพิ่มความเร็วขึ้นไปคือจะสังเกตเห็นว่านะครับตัวในจอเนี่ยมันจะโชว์เฉพาะรูปรถที่อยู่เลนด้านหน้าเรานะครับเลนด้านข้างเนี่ยไม่มีนะครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับไปที่เลนกลางพอเรากลับมาตามคันข้างหน้าเนี่ยรูปจำลองรถนี้ก็กลับขึ้นมานะครับตอนนี้ระบบไฟสูงอัตโนมัติก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับคือสำหรับไฟหน้าผมว่าคันนี้ก็ความสว่างอยู่ในระดับกลางๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างสว่างทั่วถึงแต่รู้สึกว่าความเข้มของแสงอ่ะมันยังไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆยิ่งคันล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับที่ก็เอามาเชียงใหม่เป็นตัว Volvo C40 นะครับคันนั้นเป็น Pixel Light แล้วก็ไฟหน้าสว่างมากๆเลยแล้วก็พวกระบบที่แหวกหลบรถคันข้างหน้าก็ทำงานได้อย่างดีนะครับสำหรับคันนี้ตัวไฟสูงเนี่ยก็เป็นไฟสูงธรรมดานะครับไม่ได้มีตัวที่เป็นแบบสามารถแหวกหลบได้นะครับไม่ได้เป็นพวก Matrix LED ที่สามารถดับในบางจุดเพื่อหลบหลีกคันด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นแค่ไฟสูงสว่างขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าการตอบสนองนะครับเวลาที่เปิดแล้วก็ปิดของไฟสูงก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ
เท่าที่ขับมาก็ยังไม่เห็นอาการดีเลย์นะครับมันก็ติดสว่างขึ้นมาแล้วก็ดับลงได้ค่อนข้างเร็วเวลาที่มีรถสวนมานะครับอย่างเช่นตอนนี้ไฟสูงก็เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวดูช่วงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าฝั่งตรงข้ามนะเป็นทางโค้งรถสวนมาตัวไฟสูงก็ดับลงค่อนข้างเร็วนะครับเดี๋ยวดูเวลาที่เราแซงรถคันนี้ไปนะครับว่าไฟสูงมันจะเปิดขึ้นมาทันทีเลยหรือเปล่าก็พอเราแซงรถมาไฟสูงก็ติดขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าดูจากในกล้องไปด้วยกันนะครับจะรู้สึกว่ามันความสว่างมันยังไม่ค่อยเข้มอ่ะคือมันก็สว่างอยู่ระดับกลางๆนะครับคันนี้พอเราขับเข้ามาบริเวณถนนที่มันมืดนะครับไฟสูงก็ติดขึ้นมาทันทีที่ฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไฟรถสวนมาเนี่ยไฟสูงก็ดับลงนะครับแต่เมื่อกี้เท่าที่สังเกตถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วสวนมาในเลนตรงข้ามนะครับตัวเซ็นเซอร์เขาอาจจะยังไม่เห็นเพราะมันเป็นไฟแค่จุดเล็กๆมันก็เลยไม่ดับไฟสูงลงนะครับตอนนี้ผมเปิดตัว Smart Cruise Control นะครับที่ความเร็ว112กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อันนี้มือผมคอยประคองพวงมาลัยไว้นะครับแต่ลองให้มันเนี่ยช่วยเลี้ยวก็ถือว่าทำงานได้สมูทอยู่นะครับที่ความเร็ว111กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ตั้งไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มขึ้นเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คงไม่ได้ปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับแค่ลองให้มันเข้าโค้งให้ดูนะครับประคองไปด้วยดูการทำงานนะครับโอ้ถ้าเส้นไม่ชัดนะครับเนี่ยก็มีอาการนะครับตอนนี้มันจับเส้นไม่ได้นะครับดูที่สัญลักษณ์ตรงเนี่ยถ้ามันไม่เขียวตอนนี้เลนคีปเขียวนะครับแต่ว่าตัวพวงมาลัยไม่เขียวขึ้นตอนนี้เขียวขึ้นมาแล้วดูโค้งนี้นะครับคือเส้นจราจรเนี่ยต้องชัดนะครับถึงจะพอไว้ใจได้สำหรับคันนี้นะครับเวลาที่เราใช้ตัว Adaptive Cruise Control เขาเนี่ยแล้วเรากดเร่งความเร็วเกินความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นผมเซตไว้100แล้วผมเหยียบขึ้นไป115กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเขาจะไม่ได้ลดความเร็วลงทันทีนะครับคือรู้สึกเหมือนจะปล่อยไหลไปให้รถค่อยๆลดความเร็วลงมาเรื่อยๆนะครับเหมือนใช้แรงเฉื่อยเนี่ยลดความเร็วลงมาเรื่อยๆจนถึงความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับอันนี้มาเจอรถคันด้านหน้าก่อนตัวรถก็เลยช่วยลดความเร็วลงมาให้สัมพันธ์กับคันหน้านะครับแต่เท่าที่ลองใช้งานมาเนี่ยถ้าเราตั้งไว้100แล้วเราเหยียบขึ้นไป120แล้วเรายกเท้าออกรถมันก็จะปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆนะครับให้ความเร็วค่อยๆลดลงแต่ถ้าเป็นคันอื่นแล้วเราเหยียบคันเร่งสวนลงไปให้มันเร็วขึ้นมาเนี่ยพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งจะรู้สึกเลยนะครับว่ารถเนี่ยจะพยายามหน่วงความเร็วลงมาให้ได้กับระดับความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับแต่ในคันนี้นี่จะแตกต่างออกไปนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก็ได้ผมเหยียบขึ้นมาที่ความเร็ว118นะครับแต่ความเร็วที่เซตไว้คือ100มันก็ไหลของมันไปเรื่อยๆค่อยๆลดลงมาค่อยๆลดลงมานะครับแต่ถ้าเรากดปรับลดความเร็วตรงที่เอาไว้เซตความเร็วนี้นะครับผมกดค้างมันจะลดทีละ10ถ้าแบบเนี้ยตัวรถจะหน่วงความเร็วลงทันทีนะครับจะไม่เหมือนกับเวลาที่เราเหยียบสวนลงไปสำหรับช่วงล่างของคันนี้นะครับเขาเซตมาค่อนข้างไปทางเฟิร์มแล้วก็กระชับนะครับคือจะบอกว่ากระด้างไปเลยก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกันกับ Tesla Model Y Long Range ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับคันนั้นรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างกว่าในคันนี้นะครับทีนี้จะบอกว่านุ่มไปเลยไหมก็ยังไม่นุ่มเท่ากับ Tesla Model 3 Highland นะครับคันนั้นผมว่าเซตมากำลังโอเคเลยคันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่างตัว Model 3 Highland กับModel Y Long Range นะครับแล้วก็เมื่อกี้ได้ขับผ่านช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับที่มันทั้ง
ขึ้นเขาแล้วก็เข้าโค้งก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับเข้าโค้งก็ค่อนข้างมั่นใจถ้ามันเป็นช่วงโค้งที่มันหักโค้งมากๆอันนั้นน่ะเราจะรู้สึกถึงอาการโยนของตัวรถแบบนิดหน่อยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันโยนมากนะครับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเหลือ 10% พอดีที่หน้าจอกลางก็ขึ้นมาเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ระยะทางที่วิ่งมาวันนี้นะครับ 702.6 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือ 10% เนี่ยจะวิ่งได้อีก 34 กิโลเมตรดูแสงภายในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับตรงบริเวณด้านข้างประตูจะเห็นแอมเบียนไลท์นะครับที่มันขึ้นมาจากบริเวณมือจับแล้วก็ด้านล่างก็จะเห็นไฟที่เป็นอยู่รอบๆดอกลำโพงนะครับอันนี้ด้านหลังก็เหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับมีอยู่2ตำแหน่งตรงมือจับแล้วก็ตรงลำโพงนะครับแล้วก็บริเวณพอร์ตชาร์จ USB นะครับก็จะมีไฟส่องช่วงกลางคืนให้ด้วยนะครับที่ออกมาจากรูเสียบเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเวลาที่เราจะหาว่ารูเสียบมันอยู่ตรงไหนก็จะมีไฟออกมาให้ด้วยเลยฟังก์ชันการใช้งานที่อยู่ด้านข้างขวาคนขับนี้นะครับพวกปุ่มเปิดด้านท้ายปุ่มปิด ESC นะครับแล้วก็ตัวนี้ปรับองศาของไฟหน้านะครับรวมถึงออโต้โฮที่อยู่ตรงนี้คือมีไฟทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแม้แต่เกียร์ตรงนี้ก็ไฟสว่างค่อนข้างมองหาง่ายเลยนะครับสำหรับการเดินทางไปเชียงใหม่คราวนี้นะครับเราออกเดินทาง3 โมงแล้วก็ไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยตี 1 3 นาทีแวะชาร์จไปทั้งหมด3 ครั้งนะครับตอนแรกคิดว่าจะขับยาวไปให้ถึงที่ตากเลยเพื่อชาร์จของเชลรีชาร์จปรากฏว่าดูแล้วมันวิ่งไม่ถึงก็เลยต้องชาร์จระหว่างที่กินข้าวไปด้วยนิดนึงนะครับให้ระยะทางเนี่ยมันพอที่จะไปถึงที่ตากได้ครั้งที่2เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไปชาร์จที่เชลรีชาร์จตากกลายเป็นว่าตู้ใช้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องแวะกลับมาชาร์จที่ EV Stationผมชาร์จไปแค่4 นาทีเพื่อให้แบตเตอรี่มันพอที่จะวิ่งไปสถานีชาร์จที่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าตอนที่เราไปชาร์จที่ EV Station เนี่ยมีรถอีกคันหนึ่งชาร์จอยู่ด้วยทำให้เราได้รับกำลังไฟแค่60 กิโลวัตต์ซึ่งมันก็จะใช้เวลานานขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็เลยไปชาร์จที่ Elex by EGAT นะครับเราชาร์จได้กำลังไฟสูงถึง123 กิโลวัตต์ซึ่งทำให้เราประหยัดเวลาในการชาร์จไปอีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้ถ้าจะเดินทางแล้วก็ชาร์จให้เร็วนะครับสำหรับสายเหนือเนี่ยมันมีเชลรีชาร์จอยู่ตรงนครสวรรค์แล้วก็ที่จังหวัดตากนะครับถ้าจะให้ดีเราแวะชาร์จที่2 จุดเนี่ยน่าจะใช้เวลาชาร์จจุดละไม่เกิน20 นาทีจะวิ่งถึงเชียงใหม่ได้นะครับระยะทางที่เดินทางทั้งหมด702 กิโลเมตรใช้ไฟไปทั้งหมด 129.87 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่185 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยแบบรวมน้ำหนักบรรทุกด้วยนะครับถ้าเกิดเราขับไป1 คนหรือ2 คนก็อาจจะน้อยกว่านี้นะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเดินทางอันนี้ผมคำนวณให้เป็นคร่าวๆนะครับว่าเราแวะชาร์จของสถานีไหนเรทมันก็จะต่างกันแล้วก็อันเนี้ยมันคือไฟทั้งหมดแล้วคิดรวมกับการชาร์จแบบ DC นะครับซึ่งถ้าเดินทางจริงๆไอ้ 100% แรกเนี่ยเราชาร์จมาจากบ้านมันก็ถูกกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเบาะ Zero Gravity ฝั่งคนขับนะครับเวลาที่จะกดให้มันลงไปอยู่ในท่านอนกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับพอเรากด1 ทีเนี่ยที่บนหน้าจอมันจะขึ้นบอกให้เราเช็คนะครับว่าข้างหลังเนี่ยมีอะไรมาขวางอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันจะให้เรากดคอนเฟิร์มอีก1 ทีตัวเบาะก็จะเลื่อนสไลด์ไปด้านหลังนะครับแล้วก็จะปรับเอียงนอนลงไปให้อยู่ในท่านี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังสามารถ
ปรับเพิ่มเติมได้นะให้มันยกขึ้นมารับเพิ่มหรือว่าให้ต่ำลงไปนะครับแล้วก็เวลาจะกดให้กลับมาท่าเดิมเบาะก็จะเลื่อนกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับวัดค่า PM 2.5 ภายนอกรถนะครับวันนี้วันที่ 14 เมษายนค่า PM 2.5 อยู่ที่ 70-71 นะครับแล้วเดี๋ยวเอาวางไว้ในรถสักพักหนึ่งว่าภายในรถเนี่ยจะฟอกอากาศได้สักขนาดไหนนะครับพอหยิบเข้ามาในรถนะครับมันก็ค่อยๆลดลงมาแล้ว38 36 33เดี๋ยวเช้านี้ให้เชงได้ลองขับดูบ้างนะครับวันนี้วันที่ 14 เมษายนเราขับมาเมื่อคืนวันที่ 13 นะครับแล้วก็เช้านี้ก็ขับกลับแล้วมันไม่เช้าแล้วนี่นะบ่ายโมงแล้วนะครับแล้วให้ดูตรงนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกที่เชียงใหม่วันนี้อยู่ที่ 41 องศาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าร้อนมากนะคะนี่ก็ปรับเบาะแล้วก็ปรับกระจกเตรียมออกเดินทางแล้วนะคะสำหรับตัวเบาะเนี่ยตัวเบาะรองนั่งอ่ะเขาจะดีไซน์มาให้มันย้อยไปข้างหลังในตรงก้นเนี่ยนิดนึงนะคะสำหรับเชนก็รู้สึกว่ามันย้อยเกินไปหน่อยเดี๋ยวตอนขับเดี๋ยวต้องลองดูแล้วก็อันนี้ก็คือเลื่อนที่นั่งเข้ามาเนี่ยจริงๆยังเลื่อนเข้าไปได้อีกนะคะแต่ว่าถ้าเลื่อนเข้าไปใกล้กว่านี้เข่าเนี่ยจะติดบริเวณตรงนี้แล้วก็เลยทำให้เลื่อนได้เท่านี้นะคะดังนั้นเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยถ้าสามารถที่จะนั่งให้มันก้นขึ้นมาอีกนิดนึงได้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดกว่าหรือสามารถที่จะมองอะไรเงี้ยนะคะก็คือบริเวณที่อยู่ใกล้รถเนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะคิดว่าน่าจะทัศนวิสัยเนี่ยจำกัดกว่าคนตัวสูงนิดนึงอันนี้คือยกเบาะขึ้นสุดแล้วแล้วก็ส่วนตัวเบาะรองหลังเนี่ยถ้ามากกว่านี้มันก็จะตั้งเกินไปแหละสำหรับเชงนะคะกระจกข้างการปรับไม่มีปัญหานะคะสามารถปรับเข้ามาในองศาที่ใช้ประจำได้แล้วก็กระจกหลังอันนี้ก็ปรับได้ตามปกติส่วนตำแหน่งของพวงมาลัยอันนี้น่าจะปรับลงมาได้อีกนิดนึง ปรับที่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราปรับกันเลยนะคะโอเคคิดว่าถ้าแบบว่าขึ้นสูงสุดเนี่ยจะสูงเกินไปแล้วก็พอปรับลงมาแล้วเนี่ยน่าจะดีโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะช่วงความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเซตมาให้เบาเลยนะคะไม่ได้ต้องใช้แรงเลยข้างหน้าเรานี่ปกติแล้วจะมองเห็นดอยสุเทพนะครับวันนี้ก็ยังคงฝุ่นเต็มไปหมดยังมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นจริงๆนะคะแบบไม่เห็นเลยว่ามีเขาอยู่เขาลางก็มองไม่เห็นส่วนที่เขาเล่นน้ำกันก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณคูเมืองเป็นหลักนะครับอันนี้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ก็ยังไม่เห็นที่เป็นแบบรถหรืออะไรเล่นน้ำผ่านมานะตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ช่วงที่เป็นถนนปูนนะคะแล้วก็วิ่งตรงๆเลยเส้นนี้ปกติเราก็จะใช้ในการฟังเสียงจากใต้รถเนี่ยขึ้นมาในห้องโดยสารนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยถนนปูนตรงเนี้ยเสียงมันจะดังชัดมากเลยเวลาผ่านรอยต่ออย่างเช่นเมื่อกี้นะครับใช่ซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเสียงจากข้างใต้รถเนี่ยขึ้นมาที่ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะคือถ้าเทียบกับ Volvo C40 อันนั้นเสียงจากด้านล่างจะขึ้นมาเยอะกว่านะใช่คันนี้มันเก็บเสียงที่ขึ้นมาจากด้านล่างได้ค่อนข้างดีแล้วก็เสียงจะออกแนวทุ้มๆนะครับถ้าเสียงพวกเวลาที่มันผ่านรอยต่อใช่หลักๆเสียงนี่มันจะมาจากรอบข้างมากกว่านะคะซ้ายขวาเดี๋ยวมาดูที่ค่า PM 2.5 นะครับตอนนี้ภายในรถลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ10ละน่าจะถือว่ากอง PM 2.5 ได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าคันอื่นที่เราเคยลองมาบางทีค่าเนี่ยมันลงไปเหลือประมาณ 1-2 เลยแต่คันนี้ก็ขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็อยู่ประมาณ 10-11 นี่นะครับอ๋อนี่ไงข้างหน้านี้เขาไปเล่นสงกรานต์กันหรือเปล่าเนี่ยเตรียมถังน้ำไปแล้วนะครับ
ณหภูมิภายนอกตอนนี้39องศานะครับบริเวณมือจับตรงประตูด้านข้างนะครับมันก็เอาของใส่เก็บได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแนวเป็นร่องแล้วก็เป็นแนวยาวนะครับปกติเวลาเราใช้จับดึงประตูก็แค่นิดหน่อยตรงนี้อันนี้ลองเอาของใส่ไว้กระเป๋าตังค์มือถือก็วางไว้ได้เหมือนกันนะด้านข้างมาแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม PT นะครับอันนี้อยู่เลยแยกดอยติมาหน่อยหนึ่งนะครับขาที่เราจะวิ่งกลับกรุงเทพนะเป็นตรงจุดนี้นะครับอันนี้แยกที่ไปลำพูนนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยมีตู้ของ Elex by eGat มาตั้งแล้วนะครับตู้นี้ชาร์จได้ที่150กิโลวัตต์เลยเพิ่งตั้งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับตอนนี้กำลังขับขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูอุณหภูมิมอเตอร์นะครับอุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้อยู่58องศานะครับอุณหภูมิภายนอกรถอยู่ที่38ถึง39องศาตอนนี้ใช้โหมด Regen Level 2 นะคะคือคันนี้เนี่ยเลือกจะเป็น Regen Level 0 Level 1 Level 2 Level 3 แล้วก็ออโต้ก็ถือว่ามีหลายโหมดให้เลือกเลยนะอันนี้ก็เป็นมีแง่ดีนะคะคือเราถนัดแบบไหนเราก็เลือกใช้แบบนั้นได้อย่างตอนนี้เนี่ยที่ดอยขุนตาลเนี่ยเชงเลือกใช้เป็น Regen Level 2 อยู่คือถ้าเป็น Level 3 เนี่ยพอถอยเท้าออกนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มหน่วงความเร็วได้ชัดระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอาการหน้าขมำนะคะเดี๋ยวคิดว่าช่วงขึ้นลงเขาเนี่ยจะลองใช้เป็น Level 3 ด้วยเดี๋ยวลองใช้เป็น Level 3 กันนะคะด้านหลังเชงไม่มีรถตามมานะคะเนี่ยพอถอยเท้าออกความเร็วจะค่อยๆลดนะคะกรณีที่เป็นทางชันคือถ้าเป็นทางราบเรียบเนี่ยถอยเท้าออกแล้วความเร็วจะลดชัดเจนซึ่งพอมาลงเขาแบบนี้แล้วใช้เลเวล 3 เนี่ยก็สมูทดีแล้วก็มันสะดวกดีด้วยนะครับปรับรีเจนที่ตรง Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยใช่ก็จะมี2ฝั่งนะคะซ้ายขวาทางซ้ายนี่เป็นเพิ่มเลเวลแล้วก็ฝั่งขวานี่เป็นลดนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเมื่อวิ่งที่ความเร็วสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จูนให้น้ำหนักพวงมาลัยหนักขึ้นซึ่งก็รู้สึกว่าความหนักนี่ก็กำลังโอเคสำหรับเชงคิดว่าเบาลงกว่านี้ได้อีกนิดนึงด้วยนะคะคือหนักและโอเคแล้วเบากว่านี้ก็จะสบายกว่านี้นิดนึงขณะเดียวกันน้ำหนักแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าควบคุมได้ง่ายก็อาจจะแล้วแต่คนถนัดนะครับใช่เพราะอย่างเชงเขาขับแล้วเขาคิดว่ามันน่าจะเบาลงแต่ผมว่ามันน่าจะหนักขึ้นอีกนิดนึงเวลาที่เราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะแล้วก็เข้าโค้งซึ่งคันนี้ไม่สามารถปรับน้ำหนักพวงมาลัยแยกได้นะครับเขาน่าจะเซตมาให้คู่กับโหมดการขับขี่โหมด normal eco แล้วก็ sport อย่างตอนนี้เราขับอยู่โหมด normal นี่ขึ้นลงเขาก็อย่างถ้าเป็นดอยขุนตาลนี่ก็สบายๆนะคะเวลาทำความเร็วเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆทำความเร็วขึ้นไปนะจะไม่ได้บุกหวาตอนนี้เราก็เปิดโหมดเลนคีปไว้ด้วยนะคะซึ่งถ้าช่วงไหนที่มีการเหยียบเส้นเลนเช่นเข้าโค้งเนี่ยที่หน้าจอมันก็จะสัญลักษณ์จะกระพริบให้ดูอีกอันนึงที่เป็นตัวเลนเซนเตอร์ลิงนะครับเมื่อคืนที่ขับมาถ้ามันมาเจอเส้นจราจรที่เป็นแบบนี้นะครับมันจะทำงานไม่ค่อยได้นะครับน้องอาจจะงงนิดนึงนะคะเนี่ยให้สังเกตที่ตัวเลนคีปนะครับกลายเป็นสีเทาไปแล้วก็เลนเซนเตอร์ลิงมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ฉันไม่ได้เปิดโหมดเลนเซนเตอร์ลิงนะคะใช่ถึงเปิดก็ใช้ไม่ได้ถ้าเลนคีปมันไม่ขึ้นเป็นสีเขียวตอนนี้ก็ขับลงมาจากทางหลวงดอยขุนตาลแล้วนะครับให้ดูอุณหภูมิมอเตอร์แล้วอุณหภูมิแบตกันอีกทีอุณหภูมิมอเตอร์ก็อยู่ลดลงมาเหลือ57นะครับอุณหภูมิเซลล์แบตที่สูงที่สุดก็คือ35องศาอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ยังคงอยู่ 39.5 นะครับแ
เราก็มาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ 3,424 แล้วซึ่งคันเนี้ยถ้ากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับจะไม่ค่อยกรองอากาศที่เข้ามาให้สักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าค่า PM 2.5 มันจะเพิ่มขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวดูค่า PM 2.5 ตอนนี้กันก่อนนะครับตอนนี้อยู่ 11 นะครับถ้ากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาก ลิ่นเข้ามาก่อนเลยนะคะใช่นี่ค่า PM 2.5 ค่อยๆเพิ่มขึ้นเลยนะครับตรงนี้เราอยู่ที่ห้างชัดคือถ้าข้างนอกเนี่ยฝุ่นไม่เยอะเราก็สามารถเปิดกระจกด้านข้างให้รับอากาศเข้ามาเร็วๆได้เพื่อลดตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับขับทางไกลนานๆอย่างนี้ถ้าค่าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มสูงๆเนี่ยมันมีผลต่ออาการง่วงนอนขณะขับรถนะครับดูนี่แป๊บเดียวเองค่า PM 2.5 เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วที่ลองวัดดูก็รู้สึกว่ามี Volvo นะครับที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยถึงแม้เราจะกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามากลิ่นข้างนอกก็ไม่ค่อยเข้ามารวมถึงค่า PM 2.5 ก็กรองได้ค่อนข้างดีเลยมันจะไม่ขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็ลดลงมาเหลือ 2,800 แล้วแต่ว่ากลิ่นข้างนอกเข้ามาแบบได้กลิ่นชัดเจนเลยนะครับเป็นน่าจะกลิ่นฝุ่นควันนี่แหละใช่ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาที่60องศานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขับความเร็วสูงนะครับเมื่อวานที่มันขึ้นไปถึง59นั้นเราขับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเทียบกับตอนที่ขับกลางคืนนะครับอุณหภูมิมอเตอร์มันจะอยู่ประมาณสัก57-58ไม่เกินนี้นะครับวันนี้นี่อากาศร้อนมากจริงนะคะตอนนี้40บนแอปคาร์สแกนเนอร์ที่มันดึงข้อมูลมาจากตัวรถมันขึ้นว่า 39.5 แต่ว่าหน้าจอของรถนะครับน่าจะเป็นการปัดขึ้นก็เลยเป็น40องศาค่ะอุณหภูมิตอนนี้มันคือหลังจากที่เราขึ้นลงดอยขุนตาลมาแล้วด้วยเนาะแต่นี้เราลงมาสักพักแล้วนะความเร็วที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ90 ถึง 120ตอนนี้จอดติดไฟแดงอยู่นะครับรู้สึกว่าพอจอดอยู่กับที่อุณหภูมิมอเตอร์มันเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมา65แล้วเดี๋ยวเราดูเวลาที่ขับรถไปสักพักนะครับพอเราขับรถออกมานี่อุณหภูมิมันก็ลดลงทันทีเลยนะพอเราขับนะครับมันก็มีลมพัดผ่านเข้าไปในหม้อน้ำด้านหน้ารถนะครับน่าจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้นเพิ่งสังเกตดูเมื่อกี้นะครับพอจอดทำไมอุณหภูมิมอเตอร์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแวะเข้าด่านชั่งน้ำหนักนะครับเมื่อคืนที่ขับไปเชียงใหม่เนี่ยทางเข้าด่านเขาปิดพอดีเลยชั่งน้ำหนักให้ดูไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักรวมกันนะครับตัวน้ำหนักรถเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ 1,990 กิโลกรัมนะครับอันนี้น้ำหนักรวม 2,360 กิโลกรัมคนขับ1ผู้โดยสาร1แล้วก็ถุงปูนที่บรรทุกมา10ถุง200กิโลกรัมนะครับรวมกับสัมภาระอีกนิดหน่อยก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา370กิโลกรัมตอนนี้ฉันก็ขับคันนี้มาได้120กิโลแล้วนะคะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคันที่ขับง่ายอยู่นะก็ไม่ได้ต่างจากการขับรถสันดาปหรือรถน้ำมันเท่าไหร่ใครที่ย้ายจากรถน้ำมันมาคันนี้เนี่ยก็น่าจะทำความคุ้นเคยได้ไม่ยากเลยค่ะเรื่องของ Driving Mode เนี่ยเขามี3โหมดก็คือ Eco Normal แล้วก็ Sport เนี่ยฉันรู้สึกว่าความแตกต่างเรื่องของความแรงเนี่ยมันต่างกันอย่างละนิดนะแล้วก็เมื่อปรับจาก Normal ไปเป็น Sport เนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันก็แรงขึ้นอีกนิดนึงแต่มันจะไม่ได้ฟีลแบบว่าพุ่งๆนะคะเดี๋ยวนี่เปลี่ยนมาเป็นโหมด Sport นะคะเดี๋ยวเหยียบคันเร่งให้ดูนะคะเนี่ยนะคะ
มันก็จะเขาเซตมาให้มันค่อนข้างสมูทแล้วก็ค่อยๆไต่ความเร็วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการที่เขามีรีเจนหลายโหมดเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เราเลือกได้นะว่าถ้าเราอยากได้ฟีลเหมือนขับรถน้ำมันเลยแล้วก็เลือกเป็นเลเวล0ไปเลยหรือช่วงที่ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเราก็มาใช้เป็นเลเวล3เนี่ยก็กำลังดีเลยสำหรับการขับขี่นะตั้งแต่ตอนแรกที่เชงบอกว่าเบาะเนี่ยเขาจะย้อยไปที่ก้นนิดนึงนะเลยทำให้ทัศนวิสัยส่วนที่จะอยู่ติดกับตัวรถด้านหน้าเนี่ยเชงจะมองไม่เห็นนะคะที่คนที่ตัวสูงกว่าเชงเนี่ยน่าจะเห็นเนี่ยพอขับมาแล้วเนี่ยเชงก็ยังไม่พบว่าเป็นปัญหาอะไรนะคะก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวจะลองให้เชงนั่งที่เบาะหลังดูนะครับค่ะพอเข้ามานั่งแล้วนะคะรู้สึกว่าตำแหน่งของเบาะรองนั่งกับเบาะรองหลังเนี่ยทำมาโอเคเลยนะคะคือเบาะรองนั่งเนี่ยตัวที่รองรับก้นเนี่ยมันไม่ได้ย้อยจนเกินไปนะคะแล้วก็พอนั่งแล้วเนี่ยหลังช่วงล่างมันก็จะซัพพอร์ตด้วยตัวเบาะรองหลังนะคะนอกจากนี้เนี่ยตรงเฮดเรสเนี่ยถ้านั่งแป๊บเดียวเนี่ยยังรู้สึกว่ากำลังโอเคนะไม่ได้ดันคอจนเกินไปสามารถปรับได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็ปรับขึ้นมาได้แล้วก็จะเป็นระบบแมนนวลนะคะก็กดแล้วก็ปรับลงมาแล้วก็พื้นที่จากศีรษะไปที่เพดานเนี่ยก็สำหรับเชงที่สูง150กว่าเนี่ยยังเหลืออยู่อีกประมาณสัก20เซนอีกกิมมิคนึงเลยของเบาะนะคะก็คือเบาะหลังคันนี้เนี่ยสามารถที่จะสไลด์เลื่อนไปมาได้นะคะตรงที่ปรับเนี่ยจะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะโยกขึ้นแล้วก็เลื่อนได้เลยเนี่ยดูดีปรับได้เยอะมากนะคะพอเลื่อนมาข้างหน้านะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีที่เพิ่มขึ้นสมมุติเราจะเอาของเก็บก็ยังลงไปตรงหลังสมมุติเราจะเอาของเก็บก็เก็บลงไปข้างหลังนี่เพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็การเลื่อนของเชงเนี่ยมันจะเลื่อนแค่เบาะที่เชงนั่งอยู่กับตรงกลางนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเบาะเป็น60-40ถ้าถอยกลับโอ้ระยะนี่เยอะเลยนะคะพอถอยกลับสุดเนี่ยพื้นที่วางเท้าเนี่ยก็ถือว่าเล็กรูมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนอกจากนี้เนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะปรับจากด้านหน้าได้เลยนะคะอันนี้คือปรับการเอนได้ด้วยนะคะอันนี้สเต็ป1นี่สเต็ป2สเต็ป3จะมีทั้งหมด3สเต็ปนะคะแล้วถ้าเราเลื่อนไปข้างหน้ามันจะยังลงอีกได้ปะลองเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าใหม่ได้เท่านี้ได้เท่านี้ก็เป็นการออกแบบเบาะหลังที่อิมเพรสซีฟมากนะแล้วก็เหมาะกับการใช้งานมัลติฟังก์ชันเลยแล้วแต่เลยว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงทั้งการเลื่อนไปมาแถมเบาะยังเอนได้ถึง3ระดับอันนี้ถือว่าประทับใจเลยนะคะมันกระแทกแรงอยู่นะถ้านั่งอยู่เมื่อกี้ใช่นิดนึงก็อันนี้คิดว่าตั้งเกินไปหน่อยประมาณนี้กำลังโอเคประมาณนี้คือแบบอยากจะเอนนอนเดี๋ยวเชงคิดว่าจะปรับเป็นเบอร์2นะคะในการทดสอบเอาใหม่1 2น่าจะเป็นเลเวลนี้นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่อง USB ให้2ช่องนะคะเป็น USB A พร้อมกับที่เก็บของตรงนี้อีกนิดหน่อยเนี่ยความลึกประมาณนี้นะคะความสูงก็ประมาณนี้แล้วก็ที่ด้านหลังของเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็มีการหักกระเป๋าไว้ให้สำหรับเก็บของอีกเล็กน้อยด้วยนะคะคันนี้เนี่ยการปรับแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขาทำไว้ที่ตรงบริเวณเสานะคะก็สามารถที่จะปิดแอร์เปิดแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยและที่ประตูของผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาให้ม่านไว้ด้วยนะอันนี้เหมาะมากๆกับเมืองไทยนะคะก็ได้ใช้แน่นอนเวลาที่ขับรถไปแล้วเนี่ยแสงแดดส่องนะคะทีนี้ตัวเกี่ยวเนี่ยมันอยู่ด้านในนะคะก็การใช้งานต้องฝึกความคุ้นเคยนิดนึงมีดีไซน์เป็นพิกเซลหน้าตาเหมือนตัวพาราเมตริกพิกเซลไลท์ที่ด้านหน้ากับหลังรถด้วยนะคะช่องเก็บของตรงนี้ก็วางแก้วหรือขวดน้ำได้ตรงนี้เหลือที่เก็บอีกของนิดหน่อยซึ่งตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะครับ
เราก็เอาพกมือถือหรือกระเป๋าตังค์มาใส่ตรงนี้ไว้ได้เหมือนกันด้วยนะเพราะเขายาวตลอดแนวเลย ก็ลึกพอสมควรที่ว่าวางแล้วก็น่าจะไม่หลุดออกมา โอเคครับก็เดี๋ยวให้เชงได้ลองนั่งดูสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับว่านั่งแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ขับผ่านบริเวณที่ฝนตกหนักพอดีนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่ 22-23 องศานะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์นะครับอยู่ประมาณ 52-53 องศาอุณหภูมิเซลล์แบตที่ต่ำสุดอยู่ 30แล้วก็อุณหภูมิเซลล์แบตที่สูงที่สุดอยู่ 34 องศานะครับตัวนี้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวอ่ะมันจะมีกล้องจากด้านข้างนะครับมาดูกันเวลาที่ฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยแล้วเราดูภาพจากกล้องมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับที่กล้องซ้ายรู้สึกว่ามันจะมีน้ำผ่านบริเวณหน้ากล้องนะมันเลยเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ดูที่กล้องขวากล้องขวายังดูชัดดีอยู่นะครับเดี๋ยวกลับไปดูกล้องซ้ายใหม่อีกทีหนึ่งนะด้านซ้ายเนี่ยน่าจะมีน้ำลมมันพัดตัวน้ำมาโดนหน้ากล้องไปนิดนึงนะครับฝนตกหนักนะครับจนน่าจะกิ่งไม้หักลงมานะอันนี้รถทัวร์เขาจอดเก็บออกจากข้างถนนให้นะครับและเนื่องจากคันนี้ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับเมื่อกี้ขับผ่านช่วงที่ฝนตกหนักมาก็กระจกด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับที่บนหน้าจอนะครับเวลาที่มันรีเจนมันก็จะเป็นแถบมาทางชาร์จนะครับไม่ได้มีตัวเลขบอกว่าชาร์จกลับที่กี่กิโลวัตต์เพิ่งสังเกตเห็นนะครับถ้าเราเปิดที่หน้า electricity use เนี่ยตรง drive train นะครับตอนนี้มันจะบอกเป็นกิโลวัตต์ที่ใช้นะครับแล้วก็ถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งมันจะเป็นการรีเจนนะครับค่าก็จะติดลบลงไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับดูกำลังไฟในการรีเจนนะครับที่เลเวล0เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูที่ความเร็วประมาณ100นะครับแล้วปล่อยเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนจะอยู่ไม่เกินประมาณ-2 -3 กิโลวัตต์นะครับพอรีเจนเลเวล1ค่าการรีเจนขึ้นมาที่-27 กิโลวัตต์ที่รีเจนเลเวล2นี่กำลังไฟในการรีเจนขึ้นไป-40 กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับทีนี้มาดูที่เลเวล3อันนี้รีเจนหนักสุดเลยนะครับค่ารีเจนขึ้นไปประมาณ-70 กิโลวัตต์ก็หลังจากที่นั่งเบาะหลังมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะก็เขาขับรถมา100 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเบาะหลังเนี่ยก็นั่งแล้วโอเคนะคะไม่ได้มีอาการปวดหลังปวดขาแล้วก็ตัว headrest เนี่ยก็ไม่ได้ดันศีรษะจนรำคาญหรือว่าเมื่อยนะคะเพียงแต่ว่าช่วงที่ก๊อฟขับเนี่ยมันก็จะมีช่วงโค้งช่วงอะไรมันก็จะมีการเหวี่ยงบ้างนะด้านหลังก็จะเหวี่ยงตามนิดนึงแล้วก็เชงเนี่ยเวลานอนเนี่ยจะชอบคอพับคออ่อนนะคะก็เลยมีอาการว่าคอเหวี่ยงไปมาแล้วก็เลยปวดนิดหน่อยนะคะแต่อันนี้เป็นที่เชงเองด้วยนะไม่ได้เป็นที่ตัวเบาะคือตัว headrest เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ล็อกศีรษะนะคะแต่โดยส่วนตัวคิดว่าออกแบบสไตล์นี้มาก็โอเคอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจคันนี้อยู่นะคะก็อยากให้มาลองนั่งจริงๆนะคะแล้วก็ลองใช้งานกันเลยทั้งครอบครัวนะคะกรณีที่เป็นรถครอบครัวนะเพราะว่าเบาะทางด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็ดีไซน์ไม่เหมือนกันแล้วก็สรีระของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะพอมาได้ลองใช้จริงเนี่ยจะรู้ว่ามันเหมาะกับตัวเราไหมยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ยเชงรู้สึกว่าสำหรับตัวเชงนะแล้วก็คนตัวเล็กอะไรเงี้ยน่าจะโอเคอยู่ค่ะสำหรับเบาะด้านหลังเมื่อคืนที่เราแวะมาเชลที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ตู้ชาร์จใช้งานไม่ได้วันนี้ขากลับเลยแวะมาลองชาร์จดูนะครับก็ที่แบตเตอรี่ 20% กำลังไฟขึ้นมา178กิโลวัตต์เลยนะครับใช้เวลาชาร์จ17นาทีถึง 80% แต่ว่าตอนนี้นะครับมีรถแวะมาชาร์จด้วยเหมือนกันเป็น MG4 นะครับ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเขาชาร์จแล้วเนี่ยกำลังไฟมันจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ MG4 คันที่จอดอยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาสตาร์ทชาร์จแล้วนะครับรู้สึกว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งพอดีเลยตอนนี้เราชาร์จได้อยู่ประมาณ89 กิโลวัตต์ของ MG4 เนี่ยแบตเตอรี่น่าจะเหลือ 10% นะครับคันนั้นเท่าที่เคยใช้มันก็รับกำลังไฟได้สูงสุดประมาณ88 กิโลวัตต์เหมือนกันหารครึ่งพอดีแรงดันไฟอยู่ที่684โวลต์กระแสนี่เหลือ131แอมป์นะครับเมื่อกี้มันขึ้นไปที่260แอมป์นะครับเมื่อคืนที่แวะชาร์จ Elex by eGet นะครับพอมันขึ้นมาถึงประมาณ 80% เนี่ยมันก็ลดลงมาเหลือกำลังไฟต่ำๆนะครับวันนี้เหลือ5กิโลวัตต์แล้วก็มาดูที่อุณหภูมิแบตนะครับอุณหภูมิแบตอยู่43องศาอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับคือถ้าเราไปถอดแล้วเสียบชาร์จใหม่เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับขึ้นมาสูงๆได้นะครับที่เมื่อคืนทำให้ดูพอเราถอดเสียบชาร์จใหม่มันก็กลับขึ้นไป100แล้วค่อยๆลดลงมา90แล้วก็80กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าสักประมาณ 85% เนี่ยกำลังไฟมันจะเริ่มลดลงไปแล้วแต่มันไม่น่าจะต้องมาอยู่ที่5กิโลวัตต์แบบนี้นะครับอันนี้ก็เจอเป็นครั้งที่3แล้วนะครับอันนี้ผมก็ชาร์จแบตไว้ที่ 84% ก็พอนะครับคันนี้เป็นแบตเทคโนโลยี800โวลต์คือระหว่างทางถ้าเราแวะชาร์จปตทเนี่ยคันนี้ก็ยังรับได้สูงสุดเกือบ120กิโลวัตต์เลยนะครับในไทยตอนนี้นอกจาก Hyundai Ioniq 5 ก็มีพวก Porsche Taycan หรือ Audi e-tron GT นะครับที่เป็น800โวลต์แล้วก็ที่เพิ่งมีเข้ามาใหม่ก็คือเกียร์นะครับที่เป็น800โวลต์เหมือนกันแล้วก็จะมี BYD Seal นะครับคันนั้นรับได้ประมาณ600โวลต์เลยนะเดินทางไกลที่ผมเคยรีวิวตัว Seal Premium แวะชาร์จปตทก็ได้กำลังไฟสูงเหมือนกันเราชาร์จ 84% เนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้317กิโลเมตรนี่มันไม่ถึงกรุงเทพอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะพาแวะชาร์จดูสถานีระหว่างทางไปด้วยแล้วกันตอนนี้ก็เกือบ6โมงแล้วนะครับวันนี้เราขับกลับกรุงเทพรถก็โล่งๆนะเพราะว่าเขาน่าจะเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับดูใน Google Map นะครับตอนนี้กดนำทางไปที่กรุงเทพก็ไม่มีรถติดเลยนะครับสำหรับสถานีชาร์จก็ไม่ได้มีต่อคิวแบบยาวๆนะครับเพราะว่าแต่ละที่มันก็ไม่ได้ถึงกับแน่นไปเลยก็อย่างเช่นปตทเขาจองกันมาได้นะก็พวกนั้นจะไม่มีคิวอยู่แล้วเมื่อกี้ผ่านพวก PEA มาก็จอดชาร์จกันอยู่ถ้าที่ไหนจอดเต็มผมก็ไม่เห็นมีรอคิวนะครับเขาน่าจะไปแบบสถานีถัดๆไปวันนี้ก็คนยังไม่ค่อยเดินทางกลับกันนะครับเดี๋ยวมาลองเครื่องเสียงกันบ้างนะคะสำหรับ Ioniq 5 Long Range เนี่ยทั้งรุ่น Exclusive แล้วก็ First Edition เนี่ยเขาจะให้เป็นเครื่องเสียง Bose มานะคะลำโพง8ตำแหน่งก็เดี๋ยวเรามาดูเซตอัพของตัวเสียงกันก่อนเลยนะคะก็เข้ามาที่ Sound นะคะแล้วก็เลือกตรงโทนเนี่ยอันนี้ก็คือเขาให้เราเซตได้3อย่างนะคะก็คือเรื่องของเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสนะคะตอนนี้เชงเซตไว้เป็นเสียงสูงกับเสียงกลางที่บวก5นะคะแล้วก็เบสบวก10เดี๋ยวไปลองเพลงกันเลยนะคะเวลาเข้าเพลงก็กดมีเดียได้เลยนะคะเสียงก็หึ่มเสียงซับเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวไปลองเบสเนี่ยเราบวก10แล้วนะคะก็ถือว่ามีเบสอยู่นะมาเป็นลูกๆเลยส่วนตัวรู้สึกว่าใส่เบสมาเพิ่มได้อีกนิดนึงแต่ที่ให้มาก็ไม่น่าเกลียด
ฟังเพลงแบบเน้นเสียงเครื่องดนตรี It's been a while since I left, เครื่องดนตรีเนี่ยเสียงก็ค่อนข้างโอเคนะคะ but I think I found my place. เสียงร้องเนี่ยเด่นมาก Don't worry, I'm doing just fine. เพลงที่เน้นเสียงร้องเนี่ยคันนี้เนี่ยเหมาะมาก Little more my case. I've been floating coast to coast. ดี เดี๋ยวมาฟังเพลงสนุกๆอีกสักเพลง Don't matter. A thousand dreams I'm passing by. My heart beating like speed, like air we're moving through โห the แนวเนี้ยเหมาะมาก hoping that ๆรู้สึกว่า I'm falling, I'm falling, I'm falling with nothing to hold. เล่นออกมาได้ดีเลย I'm falling, I'm falling, I'm falling, but nobody knows. Did I give it away, or was it persuasion? You are in my space, I owe it. โดยรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าเครื่องเสียงเนี่ยเขาเน้นเรื่องของเสียงนักร้องนะคะ เสียงร้องเนี่ยโดดเด่นมากๆ เพลงที่เน้นเสียงร้องเนี่ยเล่นได้เพราะเลยนะคะ แล้วก็ในมุมอื่นเรื่องของเบสเสียงสูงอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาแบบกลมๆนะ คือไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าไม่แย่เลย ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เครื่องเสียงเนี่ยถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสไตล์เพลงแบบไหน แล้วก็ถูกจริตกับเสียงสไตล์ไหนแล้วก็มาลองตัวจริงได้นะคะ ทั้งจะนัดเทสต์ไดรฟ์หรือว่าจะเช่าขับกับ EVM ก็ได้ แวะมาชาร์จของปตทนะครับ EV Station เริ่มชาร์จตอนแบต 56% นะครับ ตอนนี้ชาร์จของปตทเนี่ยกำลังไฟขึ้นมาที่ 98 กิโลวัตต์นะผมไม่แน่ใจว่าทำไมของที่เนี่ยมันขึ้นแค่ 98 กิโลวัตต์ ปกติถ้ารถที่เป็น 800 โวลต์อย่างนี้ชาร์จกับปตทอย่างน้อยต้องได้สัก 110 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จากแบตเตอรี่ประมาณ 56% ถึง 80% นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก10 นาที ตอนนี้มัน 60% ละถ้าจาก 60 ไป 80 ก็ใช้เวลา 8 นาทีนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ 700 โวลต์ กระแสไฟอยู่ที่ 140 แอมป์ มาดูแสงสว่างของไฟหน้ารถคันนี้นะครับ อย่างเมื่อคืนที่เราขับไปเชียงใหม่ ผมก็ถ่ายให้ดูระหว่างทางด้วยนะ คือรู้สึกว่าแสงสว่างความเข้มมันยังน้อยไปหน่อยนะครับผมว่าสังเกตดูนะครับ อันนี้ขนาดเราถ่ายจากนอกรถเลยนะ เมื่อคืนถ่ายจากในรถ คือตอนแรกเข้าใจว่าฟิล์มมันเข้มไปหรือเปล่า ผมก็ลองดูเทียบกันละระหว่างในรถกับนอกรถเนี่ยอย่างเช่นนอกรถตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สว่างมากสักเท่าไหร่นะก็คือถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับอย่างเช่น Volvo C40 ที่คราวก่อนผมขับไปเชียงใหม่นะของคันนั้นนะเขาสว่างแล้วก็เข้มดีมากเลยแล้วก็ในคันนี้ก็ไม่ได้มีพวกไฟที่สามารถแหวกหลบคันหน้าได้นะครับก็จะเป็นแค่ไฟสูงปกติเฉยๆนะครับมาลองชาร์จที่เชลรีชาร์จบางใหญ่นะครับที่นี่สามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง360กิโลวัตต์เมื่อกี้เริ่มชาร์จจากแบต 21% นะครับนี่ชาร์จมาแล้ว50วินาทีจากแบตเตอรี่ 21% ขึ้นมา 24% แล้วนะครับแล้วก็กำลังไฟตอนนี้อยู่ที่206ถึง207กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ในตัวรถนะที่หน้าจอนะครับบอกว่าเราใช้เวลาชาร์จแค่15นาทีนะแบตเตอรี่จะขึ้นไปถึง 80% นะครับในสเปคนะครับเขาบอกว่าคันนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 10% ถึง 80% ได้ภายในระยะเวลา18นาทีนะครับอันนั้นก็คือสเปคที่เขาเคลมไว้ว่า350กิโลวัตต์นะครับเท่าที่ผมลองหาข้อมูลในเน็ตนะครับคันเนี้ยยังไม่เจอคันไหนที่มันชาร์จจริงๆแล้วกำลังไฟขึ้นได้เยอะกว่า233กิโลวัตต์นะครับ
ดูในเว็บต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้สูงสุดที่ประมาณ233กิโลวัตต์นะครับแล้วตอนนี้ที่เราชาร์จอยู่ก็ขึ้นมา213กิโลวัตต์ทีนี้มาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิแบตเซลล์ที่สูงสุดก็อยู่35องศาแรงดันไฟที่จ่ายเข้าตอนนี้ก็690โวลต์นะครับกระแสไฟอยู่ที่300แอมป์มาดูที่กราฟตัวนี้นะครับคือผมเอากราฟมาจากเว็บของ Fastnet Charge ที่เป็นสถานีชาร์จของทางยุโรปนะครับอันนี้เขาก็เก็บข้อมูลของ Hyundai Ioniq 5 นะครับที่ไปชาร์จที่ตู้ Fastnet Charge มันก็จะอยู่ประมาณ200กว่ากิโลวัตต์นะครับก็ตีว่า230กิโลวัตต์ที่ผมดูข้อมูลจากของเว็บต่างประเทศนะครับมันจะชาร์จได้ประมาณ200กว่ากิโลวัตต์นะมาจนถึงประมาณเกือบ 60% นะครับแล้วก็จะดรอปลงมาเหลือต่ำกว่า200กิโลวัตต์แล้วก็จะไปดรอปจริงๆอีกทีเนี่ยสักประมาณเกือบ 80% นะครับแล้วก็ช้าลงมาตรงนี้เลยแล้วก็ตอนนี้เราชาร์จมาแล้วประมาณ5นาทีนะครับก็แบตเตอรี่เพิ่มจาก 21% ขึ้นมาเป็น 42% นะครับแล้วก็จะใช้เวลาอีกประมาณ11นาทีเนี่ยที่จะไปถึง 80% ตอนนี้เราชาร์จมาประมาณ9นาทีนะครับจากแบตเตอรี่21ขึ้นมา 61% แล้วก็กำลังไฟตอนนี้ก็อยู่ประมาณ179ถึง180กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงสุดนี้อยู่ที่46องศานะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 71% นะครับกำลังไฟอยู่ประมาณ155กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงสุดนี้ขึ้นมาเป็น49องศาแล้วนะครับกลับมาดูที่กำลังไฟนะครับที่แบตเตอรี่ 73% ตอนนี้กำลังไฟลดต่ำลงกว่า150กิโลวัตต์แล้วก็ที่ 76% นะครับตอนนี้กำลังไฟลดลงเหลือประมาณ115กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเซลล์ที่สูงที่สุดเนี่ยขึ้นมาเป็น51องศานะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 80% แล้วนะครับกำลังไฟเหลืออยู่ที่115กิโลวัตต์เราใช้เวลาชาร์จมาทั้งหมด15นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 80% ไป 100% เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ30นาทีเลยนะครับพอ 84% นะครับตอนนี้กำลังไฟดรอปลงมาเหลือ10กิโลวัตต์แล้วอาการคล้ายๆก่อนหน้านี้ที่ผมเจอเลยวันนี้ล่าสุดที่ตากนะครับที่มันลดลงไปเหลือ5กิโลวัตต์แล้วก็ตอนเนี้ยอุณหภูมิแบต52องศานะครับคือถ้ามันเป็นอาการเนี่ยเราต้องกดหยุดชาร์จก่อนแล้วก็สตาร์ทชาร์จใหม่อีกทีนะครับถึงกำลังไฟมันจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวลองดูนะครับซึ่งตอนนี้อุณหภูมิเซลล์แบตที่สูงที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่52องศาเดี๋ยวมาดูว่าถ้ากดสตาร์ทชาร์จใหม่เนี่ยกำลังไฟมันจะกลับขึ้นมาแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมกดสตาร์ทชาร์จใหม่อีกรอบนะครับสังเกตว่าอุณหภูมิแบตที่สูงที่สุดเนี่ยตอนนี้มันก็อยู่52องศาเหมือนเดิมนะครับแต่ดูกำลังไฟตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น100กิโลวัตต์เดี๋ยวลองดูสักแป๊บหนึ่งมันน่าจะค่อยๆลดลงแต่เมื่อกี้ถ้าเราไม่ไปกด stop และ start ใหม่นะครับมันลดลงไปเหลือแค่10กิโลวัตต์ซึ่งตอนที่ชาร์จที่ตากนะครับมันลดลงไปเหลือแค่5กิโลวัตต์อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าจะบอกว่ามันเป็นที่อุณหภูมิแบตตอนนี้อุณหภูมิแบตก็ยังอยู่ที่52องศานะครับแต่พอเรากด start ชาร์จใหม่มันกลับมาแรงขึ้นได้เหมือนเดิมที่ 87% กำลังไฟลดลงมาเหลือประมาณ50กิโลวัตต์นะครับอันนี้น่าจะเป็นปกติละที่แบตเตอรี่ 91% นะครับกำลังไฟก็อยู่ประมาณ40กว่ากิโลวัตต์นะครับแล้วก็สังเกตว่าอุณหภูมิที่สูงที่สุดของแบตเตอรี่เนี่ยค่อยๆลดลงมานะครับเมื่อกี้มันเหลือ51แล้วก็ลงมาที่50ที่แบตเตอรี่ 95% นะครับกำลังไฟก็ยังอยู่30กิโลวัตต์นะครับเมื่อกี้ที่98แล้วก็ 99% นะครับกำลังไฟลดลงมาเหลือประมาณ20กว่ากิโลวัตต์นะครับประมาณ25-26แล้วก็พอ99เหลือประมาณ20ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับคือตั้งแต่90% เนี่ยมันก็ยังอยู่ประมาณ40-50กิโลวัตต์แล้วค่อยมาดรอปต่ำกว่า40จริงๆก็ประมาณสัก 95% นะครับหลังจากที่ได้ใช้คันนี้มา2วันนะครับขับไปกับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของคันนี้กันก่อนนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือมันเป็นการที่เราบรรทุกน้ำหนักมา2คนนะครับบวกกับถุงปูนอีก10ถุงเป็น200กิโลนะครับเพื่อที่ได้จำลองสถานการณ์เหมือนว่าเรานั่งเต็มรถแล้วก็เดินทางไกลนะครับ
ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานก็ยังถือว่าโอเคนะครับอยู่ที่ประมาณ14ถึง16กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรก็ยังไม่ได้ถือว่ามันเยอะมากนะแต่พอเป็นใช้ความเร็วที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันขึ้นมาเป็น20กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะครับซึ่งคราวนี้ที่เราเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออากาศภายนอกก็ร้อนด้วยนะครับมันก็ทำให้ใช้พลังงานเยอะขึ้นด้วยคืออุณหภูมิ39-40องศาเนี่ยถือว่าร้อนมากๆนะครับก็พอดีอ่ะอุณหภูมิประเทศไทยก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะครับก็ได้เห็นการใช้งานจริงว่ามันจะใช้พลังงานขนาดไหนนะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีเลยนะคราวเนี่ยอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันร้อนมากนะครับคือแอร์คันเนี้ยถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับมันระหว่างทางไม่ได้รู้สึกว่าแอร์มันสู้แดดไม่ไหวเลยนะคือแรงลมเราก็ใช้ไม่เกินสักเบอร์3แล้วก็ปรับแอร์อยู่ประมาณ20องศานะครับถือว่าเย็นดีเลยครับคันนี้แอร์เย็นสบายเลยนะคะแล้วก็พัดลมที่ให้มาเนี่ยมีเบอร์ถึงเบอร์7เลยมั้งแต่จริงๆใช้ถึงแค่เบอร์3เนี่ยก็ถือว่าลมแรงพอแล้วด้วยนะคะแล้วก็การที่เขามีตัว Vision Roof มาแล้วก็สามารถที่จะปิดได้อันนี้ก็ช่วยลดความร้อนที่ลงมาในห้องโดยสารด้วยนอกจากนี้เนี่ยพอเป็นรุ่น First Edition เนี่ยเขามีเบาะลมเย็นมาให้ถึง3เบอร์อันนี้ก็ยิ่งช่วยให้แบบการเดินทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าสบายขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเบาะลมเย็นเนี่ยก็ช่วยคลายความร้อนสะสมที่เรามีระหว่างตัวเรากับเบาะออกไปเยอะเลยแถม3เบอร์ที่ให้มาเนี่ยเชงเปิดแค่เบอร์1เบอร์2เนี่ยก็รู้สึกว่าเย็นมากๆแล้วนะคะมีมาให้ถึง3เบอร์คือเบอร์3ด้วยถ้าใครแบบขี้ร้อนอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะคันนี้ทีนี้เราได้ขับทางไกลนะครับมาพูดถึงเรื่องเบาะของคันนี้บ้างคือแรกสุดเลยนะครับที่ไปรับรถคือขึ้นมานั่งแล้วให้รู้สึกว่าเบาะคันนี้มันดูนั่งสบายดีนะลองขับในเมืองดูสักระยะหนึ่งก็คิดว่ามันนั่งสบายดีทีนี้คราวนี้เราได้ขับไปเชียงใหม่นะผมก็คาดหวังไว้ละโหมันต้องนั่งสบายแน่ๆเลยกลายเป็นว่าพอขับระยะทางไกลๆนะครับคือพยายามปรับแล้วเนี่ยมันก็ยังปวดหลังอยู่นะฮะยังหาแบบจุดที่มันพอดียังไม่ได้แล้วรวมถึงขับจากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็มีจุดเนี่ยที่รู้สึกว่าผิดคาดไปหน่อยรวมถึงไอตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยครับที่มันเป็น Zero Gravity มันก็จะมีที่รองอยู่ด้านล่างด้วยนะตรงส่วนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเป็นคนที่ตัวสูงๆหน่อยเนี่ยจะเจอปัญหาเดียวกันหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะที่ขาสั้นหน่อยเนี่ยรู้สึกว่าเบาะมันยาวไปหน่อยแล้วก็ตรงบริเวณที่รองขานะครับมันบางทีขาเรามันจะมาชนนะคือพอขับไกลๆกลายเป็นมันมาขวางอยู่มันมาดันน่องใช่มันมาดันน่องอยู่ก็ผิดคาดไปหน่อยนะครับแล้วก็เบาะก็ยังปรับหาจุดที่มันสบายไม่ค่อยได้นะครับทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของการขับขี่ต่างๆนะคันนี้รู้สึกว่าเขาเซตมาให้มันออกแนวแบบว่าขับทางไกลสบายๆนะครับคือถ้าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าไม่ติดเรื่องยังเซตเบาะหาตำแหน่งที่มันพอดีตัวเราไม่ได้นะเรื่องอื่นโอเคเลยนะครับคันนี้รู้สึกว่ามันเขาทำมาให้เราขับทางไกลแล้วมันรู้สึกสบายนะตัวห้องโดยสารแล้วก็พื้นที่ต่างๆมันรู้สึกโปร่งโล่งรวมถึงช่วงล่างที่ก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะมันอยู่กลางๆที่ผมบอกช่วงในคลิปนะครับคือก็ไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับขับทางไกลที่มันทางเรียบๆเนี่ยก็สบายๆเลยก็นอกจากว่าขับในเมืองที่มันเป็นทางขรุขระนะเราอาจจะรู้สึกถึงความแข็งมันนิดหน่อยแต่ไม่ได้แข็งมากนะครับสำหรับเชงนะคะตัวตอนที่ขับรถเองเนี่ยเบาะคนขับเนี่ยรู้สึกว่าตำแหน่งของที่รองตรงส่วนก้นเนี่ยมันจมลงไปนิดนึงนะคะก็พอนั่งแล้วเนี่ยก้นมันจะจมลงไปเยอะไปหน่อยนะก็เลยทำให้พอตัวเล็กด้วยแล้วก้นเนี่ยมันจมลงไปเนี่ยทัศนวิสัยที่มองเห็นเนี่ยมันก็จะจำกัดนิดนึงคือบริเวณรอบตัวหน้ารถเราเนี่ยตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะคะแต่พอขับทางไกลประมาณ100 กว่ากิโลเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรแล้วก็สำหรับที่นั่งข้างคนขับด้านหน้านะคะตัวเบาะเนี่ยที่ชอบก็คือเขาให้ปุ่ม
ดันหลังมาด้วยนะคะ นอกเหนือจากการปรับตัวเบาะทั้งรองหลังแล้วก็รองก้น แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าต้องหาตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะคืออย่างตอนนั่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าเนี่ยโพสิชันที่นั่งเนี่ยมันจะอยู่แบบเนี้ยซึ่งหัวเนี่ยก็จะยังไม่ได้ชนกับตัวเฮดเลสขณะเดียวกันยิ่งเวลาที่เรานอนเราเอนเบาะเพื่อนอนอะเบาะตรงบริเวณหลังช่วงกลางจนถึงหลังช่วงล่างมันดันมากจนเกินไปจนกลายเป็นนอนแล้วหลังแอนอันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่เจอในคันอื่นนะคะแต่ว่าจุดที่ดีก็คือตัว headrest เนี่ยไม่มีอาการดันศีรษะเลยไม่มีการดันคอให้เมื่อยคอเลยนะคะตรงนี้ก็เรื่องของเบาะเนี่ยกับสรีระของตัวเราเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็แนะนำให้มาลองนั่งแล้วก็ลองขับดูนะคะใช่ครับมันจะเหมือนอย่างที่บอกไปเนี่ยเรื่องเบาะก็แล้วแต่คนเลยนะครับมีจุดเนี้ยที่ผมสำหรับคันเนี้ยมีเรื่องเบาะนี่แหละเพราะว่ารีวิวเราเป็นทางไกลนะครับคือถ้าขับในเมืองสัก 1-2 ชั่วโมงนะตอนนั้นอ่ะผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่งดีนะเบาะคันนี้แต่พอขับนานๆนะแล้วยังหาจุดที่มันพอดีไม่ได้นี่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะขณะเดียวกันเนี่ยกับชอบเบาะด้านหลังมากกว่านะคะสำหรับเชงรู้สึกว่าองศาอะไรต่างๆเนี่ยมันพอเหมาะพอดีนะนั่งแล้วก็รู้สึกว่าสบายแถมยังปรับได้ถึง3ระดับอันนี้ก็ประทับใจเลยนะคะแล้วก็จุดเด่นของคันนี้นะครับคือเรื่องชาร์จไวนะครับที่สเปคเนี่ยเขาบอกมาว่าสามารถชาร์จได้กำลังสูงสุดถึง350กิโลวัตต์นะครับคือจริงๆไม่ต้องถึง350กิโลวัตต์ก็ได้ขอให้ไปชาร์จแต่ละทีนี่มันคือสัก100กิโลวัตต์ขึ้นก็ถือว่าสบายและเดินทางไกลซึ่งคันนี้นะครับที่ผมพาไปลองชาร์จที่เชลรีชาร์จบางใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นไปได้สูงสุดถึง220กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็ที่ตอนขาไปนะที่ผิดพลาดไปหน่อยนะครับที่จะไปชาร์จที่เชลรีชาร์จ180กิโลวัตต์ที่ตากให้ดูกลายเป็นชาร์จไม่ได้เราก็เลยแวะไปชาร์จที่ Elex by eGat แทนนะครับก็จะเห็นว่ามันแทบจะอยู่125กิโลวัตต์ตลอดการชาร์จเลยนะครับค่อยไปดรอปช่วงท้ายๆก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะครับก็คือชาร์จเร็วทำให้เวลาเราเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้เวลาในการชาร์จนานนะครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือคันนี้เราสามารถใช้เลนส์เซนเทอริงแยกกับ Adaptive Cruise Control ได้นะครับซึ่งถ้าคันอื่นๆเนี่ยเราจะใช้เลนส์เซนเทอริงนะเราต้องไปเปิด Adaptive Cruise Control ด้วยแต่คันนี้เราสามารถใช้ไอ้ฟังก์ชันที่มันช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนตัวเลนส์เซนเทอริงนะครับโดยที่เรายังควบคุมความเร็วด้วยตัวเองเนี่ยไปได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมเพิ่งเจอในคันนี้นะแล้วก็สำหรับเรื่องไฟแสงสว่างนะครับผมรู้สึกว่าของคันเนี้ยมันยังไม่สว่างมากพอที่จะเป็นจุดเด่นนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะว่าคันก่อนหน้านี้เราใช้ Volvo C40 หรือเปล่านะครับคันนั้นอ่ะตัวไฟพิกเซลไลท์เขาอ่ะมันสว่างแล้วก็ความเข้มของแสงดีมากเลยซึ่งในคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้นะครับมันก็ความสว่างก็สว่างไปอยู่ในระยะที่โอเคแหละแต่มันให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่สว่างซึ่งไฟสูงของคันนี้นะคะเป็นไฟสูงอัตโนมัติแต่ว่ายังไม่เป็น Adaptive ครับซึ่งมันจะไม่ได้มีการแบบหันไปมาหรือหลบรถคันหน้าอะไรเลยนะครับก็คือเป็นแค่ไฟสูงอัตโนมัติขึ้นมาแต่การทำงานของมันก็ถือว่าตอบสนองรวดเร็วนะครับถ้าเจอรถที่สวนมามันก็ดับลงแทบจะทันทีโดยรวมนะคะก็ Hyundai Ioniq 5 First Edition เนี่ยก็สำหรับพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะถ้าใครกำลังมองหารถไฟฟ้าไซส์นี้อยู่นะคะก็อยากให้มาลองดูแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงจุดนี้นะคะยังไงฝากกดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะทดลองเวลาที่เราตั้งค่ารีเจนไว้เลเวล0อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ขับไปเชียงใหม่ที่ผมบอกว่าถ้าเราตั้งรีเจนไว้เลเวล0เวลาที่เราเหยียบเบรกอย่างเช่นตอนนี้ผมเหยียบเบรกมันไม่มีการรีเจนนะครับแต่เมื่อวานนะครับที่ผมขับรถกลับจากเชียงใหม่
มีตั้งรีเจนไว้ที่เลเวล0เหมือนกันแต่พอเหยียบเบรกเนี่ยแล้วมันสามารถรีเจนได้นะครับตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าที่เงื่อนไขไหนถึงมันจะเริ่มรีเจนได้นะครับมาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์กันก่อนตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่50องศานะครับอุณหภูมิแบตต่ำสุดอยู่ที่27แล้วก็อุณหภูมิแบตที่สูงที่สุดอยู่32องศานะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปเรื่อยๆดูว่ามันจะเริ่มรีเจนได้ตอนไหนแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่37องศานะครับหลังจากขับมาสักพักนะครับตอนนี้ที่รีเจนเลเวล0นะครับถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยสังเกตที่แถบด้านขวานะครับมันจะสามารถรีเจนได้แล้วนะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์กับอุณหภูมิแบตนะครับอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาเป็น54องศาอุณหภูมิแบตที่ต่ำสุดอยู่28แล้วก็สูงสุดอยู่33นะครับเดี๋ยวดูตรงค่าแบตเตอรี่พาวเวอร์ด้านบนนะครับเวลาที่ผมเหยียบเบรกมันขึ้นเป็นติดลบแล้วนะครับเมื่อกี้ลบ40กิโลวัตต์พามาดูชาร์จกับตู้ชาร์จของ MEA นะครับตู้นี้จ่ายได้120กิโลวัตต์เดี๋ยวดูกำลังไฟที่รับได้นะครับตอนนี้สำหรับคันนี้ชาร์จแล้วกำลังไฟขึ้นที่111กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 69% แรงดันไฟอยู่ที่700โวลต์แล้วก็กำลังไฟเข้าอยู่ที่110กิโลวัตต์กระแสไฟอยู่ที่154แอมป์นะครับข้อดีของรถที่เป็นแบตเตอรี่800โวลต์นะครับก็คือเวลาที่มาชาร์จกับตู้ที่เป็น120กิโลวัตต์แต่ว่าสเปคตู้เขาเนี่ยสามารถจ่ายกระแสไฟสูงสุดได้แค่200แอมป์นะครับถ้าเป็นรถ400โวลต์อ่ะมันจะชาร์จได้เต็มที่ยังไงก็ไม่เกิน80ถึง90กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เป็น800โวลต์เนี่ยจะรับกำลังไฟได้เต็มสเปคของตู้เลยที่120กิโลวัตต์พวกตู้ที่เป็นอย่างนี้ก็อย่างเช่นของ EV Station นะครับที่เราดูในแอปจะเห็นเขียนว่า120กิโลวัตต์แต่ว่าสเปคเนี่ยมันจำกัดอยู่ที่200แอมป์นะครับแล้วก็เหมือนกับตู้ PA Volta ที่เป็นรุ่นใหม่120กิโลวัตต์ที่เป็นตู้สีเงินนะครับก็เหมือนกันลองดูสเปคที่ข้างตู้นะครับเวลาเราไปดูตรง Output Voltage คือตัวตู้เนี่ยสามารถจ่ายแรงดันไฟได้ตั้งแต่150โวลต์ถึง 1000 โวลต์นะครับส่วนกระแสไฟตัว Output Current เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่แค่200แอมป์แยกเป็นหัว A กับหัว B นะครับก็คือจ่ายได้ไม่เกิน200แอมป์นะครับสำหรับความสูงของคันนี้นะครับจากพื้นถึงใต้ท้องรถถ้าบริเวณด้านหน้าตัวพลาสติกชิ้นนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณ12ถึง13เซนแล้วก็บริเวณด้านข้างรถเนี่ยประมาณ18เซนนะครับจากพื้นมันจะมีส่วนใต้ท้องรถเนี่ยที่เป็นแบตเตอรี่นะครับที่ยื่นลงมาเนี่ยจะห่างจากพื้นประมาณ17เซนแล้วก็พลาสติกตัวนี้นะครับก็ประมาณ12-13เซนจากพื้นท้ายรถตรงนี้นะครับจะสูงจากพื้นประมาณ25เซนตอนนี้มาลองชาร์จกับตู้ EV Station นะครับแล้วเรามาดูกำลังไฟที่เข้าตอนนี้118กิโลวัตต์นะครับจะเห็นได้ว่าถ้ารถ800โวลต์เนี่ยได้มาชาร์จกับตู้พวกเนี้ยก็จะได้เปรียบรถที่เป็นแบต400โวลต์นะครับตอนนี้แรงดันไฟอยู่ที่700โวลต์นะครับแล้วก็กระแสไฟอยู่ที่163แอมป์สำหรับช่อง USB ที่ใช้ชาร์จไฟนะครับคันนี้ให้มาทั้งหมด4จุดนะครับอยู่ตรงคอนโซลกลางด้านหน้าเนี่ย2จุดแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังอีก2จุดนะครับมาดูในส่วนของโปรโตคอลที่รองรับนะครับคันนี้รองรับโปรโตคอล Apple สามารถจ่ายไฟที่5โวลต์ 2.4 แอมป์ BC 1.2 ที่เป็น DCP 5โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับแล้วก็รองรับ Quick Charge 2.0 แล้วก็ Quick Charge 3.0 นะครับสำหรับช่อง USB ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับเอาไว้เวลาที่เราต้องการจะเล่นเพลงจาก USB นะครับเราเอามาเสียบที่ช่องด้านหน้านี้แล้วตัวรถก็จะเล่นเพลงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์เลยนะครับกดเข้าไปดูได้ที่เมนู Media สำหรับเลือกพวกไฟล์เพลงนะครับหรือดูจากหน้าโฮมนี้ก็ได้เมนู Media นี้นะครับส่วนถ้าเราต้องการใช้พวก Quick Charge ชาร์จไฟพวกมือถือหรือพวก MacBook ได้แรงๆนะครับก็เอาพวกอะแดปเตอร์ที่เป็น12โวลต์เนี่ยมาเสียบที่ช่องนี้แทน
อย่างเช่นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยสามารถจ่ายไฟกำลังรวมสูงสุดได้ถึง120 วัตต์เลยก็จะมีทั้งช่อง USB-C แล้วก็ช่อง USB-A นะครับ